นุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ถกไม่เถียงนะครับผมกายสวิทย์ลีละพงษ์วัฒนาวันนี้รับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับวันนี้มาก่อติดเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้หลายคนกังวลว่าอาจจะเกิดการปะทะรอบใหม่เพราะมีสัญญาณบอกเหตุหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากองทัพภาคที่2ก็มีการแถลงเหตุการณ์ยุทธบดินทร์นะครับบอกว่าปัจจุบันมีสิ่งบอกเหตุหลายอย่างที่อาจจะนำไปสู่สถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ยังคงเน้นย้ำว่าให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางการเท่านั้นนะครับขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวไทยที่เตรียมพร้อมอพยพทุกสถานการณ์ไม่ต่างกับชาวกัมพูชาเขาก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับมีรายงานข่าวว่าทหารเขามีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์มีการเติมกำลังพลมาตามแนวชายแดนมีการอพยพประชาชนชาวเขมรชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ชายแดนอีกด้วยและวินาทีหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดการสู้รบครั้งใหม่อีกหรือไม่วันนี้มาพูดคุยกันในรายการนะครับวันนี้ทางรายการขอต้อนรับพลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับสวัสดีครับครับและด้านซ้ายมือของผมนะครับทางรายการได้รับเกียรติจากอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงครับสวัสดีครับอาจารย์ครับวันนี้มาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าความเคลื่อนไหวชายแดนไทยกัมพูชามีเห็นต่อเนื่องเลยนะแล้วก็เมื่อวันนี้เองนะครับเมื่อประมาณสัก4 โมงครึ่งนะครับ16 นาฬิกา 24 นาทีที่ผ่านมาเพจกองทัพบกทันกระแสได้โพสต์ด้วยนะครับบอกว่ากัมพูชาไม่จริงใจมีแนวโน้มจะผลักดันไปสู่สถานการณ์ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นไทยยึดมั่นสันติวิธีแต่ก็พร้อมปฏิบัติการเพื่อปกป้องอธิปไตยโดยฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องเลยก็ต้องขออนุญาตถามเสนงนะครับว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าปืนลั่นชายแดนที่อำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษความพยายามยั่วยุโดยตลอดตรงนี้ส่งสัญญาณอะไรมาครับคือถ้ามองภาพรวมก็คือเป็นการเริ่มลูปใหม่เหมือนกับที่มีการปะทะรอบแรกนั่นเลยก็คือให้มีประชาชนเข้ามายั่วยุนะครับมีการตรงที่อะไรตามเมืองทองมีผักหน้าอกทหารไทยอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีวางระเบิดไปก็วางกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิงก่อนลูปแรกก็มียิงล่วงหน้าซึ่งไม่เป็นข่าวเท่าไหร่อยู่ทางจันทบุรีตราดก็ยิงมา2-3 นัดเพื่อจะเช็คเพื่อจะดูว่าเราจะทำยังไงเป้าหมายเขาคือให้ไทยเนี่ยสวนไปโดยเหมือนปืนลั่นพอสวนปั๊บเนี่ยเขาจะเอาเป็นเหตุเลยว่าประเทศไทยโจมตีเขาก่อนอันนั้นก็เป็นเป้าหมายของเขาเพื่อที่จะนำกลับไปสู่ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อจะบอกว่าไอ้ที่ให้มาคุยทวิภาคีมาคุยในกรอบอาเซียนเนี่ยมันไม่จบนี่นะคุยไม่รู้เรื่องมันยิงกันอีกแล้วทำไงเดียถ้างั้นเนี่ยเอาไอ้ยติที่ขอเสนอไปครั้งแรกเนี่ยให้กลับไปที่ศาลโลกดีไหมเป็นเป้าหมายเขาหรืออย่างน้อยสุดก็บอกให้สั่งให้ไทยเนี่ยทำไงก็ได้ให้หยุดยิงเขาก็ได้ชนะแล้วนะครับหรือว่าโอเคขอเปิดด่านไหมบังคับให้เปิดด่านไหมอันนี้ก็ชนะอีกคือขณะนี้ทางท่านฮุนเซนเนี่ยไม่มีอะไรเหลือในการรบปะทะครั้งแรกไม่มีอะไรเหลือทั้งกำลังท่านต่างๆทั้งดินแดนด้วยซึ่งชาวกัมพูชารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็พี่น้องทหารเขาก็เสียชีวิตอะไรต่างๆเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเซนนี่ควรจะอยู่ในบัลลังก์ไหมไอ้คนรู้สึกนี้มันทำให้คุณเซนเขาเต้นเหมือนกันดังนั้นจะต้องสร้างอะไรสักอย่างเป็นเลกาซี่ว่าเขายังชนะถ้าไม่ชนะเขาจะแพ้เลยดังนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่เฉลยเลิกดังนั้นเนี่ยเตรียมตัวได้แล้วก็เมื่อไหร่ล่ะก็ช่วงนี้แหละเพราะอะไรรัฐบาลก็ยังไม่ได้อะไรนั้นไม่ได้แถลงนโยบายทำอะไรก็ไม่ได้นะครับกำลังทหารก็มีการสับเปลี่ยนกำลังแม่ทัพกับปีอะไรต่างๆอะไรว่านไปนะครับแล้วก็มีการประชุม UNGA ก็คือสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติตั้งแต่23มาจบ29ถ้าจะให้กัมพูชาขึ้นพูดในสหประชาชาติได้เร็วที่สุดก็ก่อน29นี้โดยที่ประเทศไทยไม่ได้ส่งใครไปเพราะว่าเรายังไม่แถลงนโยบายนายกก็ไม่ไปตอนแรกบอกจะไปคือจริงๆเนี่ยในกฎหมายเขียนว่าไปแต่ว่ามีคนไปท้วงว่าเดี๋ยวโดนศาลรัฐธรรมนูญเล่นก็เลยไม่กล้าไอ้นี่คือระบบนิติสงครามที่ทำให้ประเทศไทยเสียหายผมก็ต้องไปที่ไหนผมก็จะประนามศาลรัฐธรรมนูญแหละประนามไปเรื่อยแหละเขาไม่ผิดนะศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนโดยคสชเนี่ยมันผิดมันทำให้ประเทศชาติเสียหายตอนนี้เราเห็นปัญหาละ
ทำอะไรแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ต้องนิ่งอยู่เฉยรอให้กัมพูชาเขาเล่นอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้อันตรายมากนะแล้วถ้ากัมพูชาเขารู้เขาก็เล่นตรงนี้เขารู้อยู่แล้วก็ถึงได้เริ่มเคลื่อนไหวอะไรต่างๆไงเพิ่มเติมกำลังเริ่มยิงเริ่มอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดการปะทะให้ได้ดังนั้นเราต้องพยายามหลบแล้วก็สร้างความชอบธรรมของเราให้ได้ว่าโอเคคุณไม่มีความชอบธรรมเรามีความชอบธรรมจบครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยที่เซดงบอกไปว่าทางกัมพูชาเขาผ่านช่วงเวลามากว่า2เดือนแล้วตอนนี้มันเป็นจุดที่เขาเองก็น่าจะไปต่อได้ยากอาจารย์สุริศเรื่องการปิดด่านการเปิดด่านคุณเซนวันก่อนบอกว่าจะไม่ลดตัวไปขอให้ไทยเปิดด่านจะปิดด่าน100 ปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลายคุณเซนไปก่อนไม่เกิน2 ปีฮะคุณเซนอย่าไปฟังคำพูดเขาเยอะนะฮะคนนี้เป็นปั้นนะฮะได้เดี่ยมเยอะแล้วก็ไม่มีความจริงใจกับใครก็คือต้องคนที่อยู่กับคุณเซนได้คือคนที่ต้องยอมคุณเซนถ้าไม่ยอมก็คือกำจัดนะครับก็ลูกไม้ก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็ทำตัววางตัวถูกต้องแล้วอย่าไปหลงในสิ่งที่เขายั่วยุนะครับยกเว้นเขาจะยิงปืนใหญ่มา BM21 เนี่ยมาเถอะนะครับก็ถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะไม่มีเดดไลน์นะครับครั้งที่แล้วเรามีเดดไลน์เฉยเนี่ยนะฮะคือประเมินนะคุณกายนะฮะคือตอนนี้สิ่งที่มันไปลุมล้อมฮุนเซนอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนฉากทัดแรกนะครับฉากทัดแรกเนี่ยคือเขาเตรียมกำลังสภาพกำลังที่เขามีทั้งหลายเนี่ยไว้อยู่แล้วนะฮะแต่ในห่วงแรกเนี่ยเราจะไม่ปรากฏเห็น BHQ มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เพราะว่าไอ้หน่วยเนี้ยมันถนัดเฉพาะในเมืองนะครับแล้วเห็นไหมฮะเวลาพอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยจดหมายของฮุนมานัทก็ไปถึงสหประชาชาติผมถึงพูดไงว่าเร็วกว่า F16 ของไทยก็คือจดหมายฮุนมานัทเนี่ยนะครับเพราะนั้นมันก็อยู่ในลายเดิมนะฮะลายเดิมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแรงกดดันไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับแรงกดดันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกดดันอยู่ที่ฮุนเซนแหละตระกูลฮุนถูกกดแล้วไม่ใช่แค่เหมือนเดิมนะครับไอ้สิ่งที่มันไปเติมไปเพิ่มเนี่ยอันหนึ่งปิดด่านเศรษฐกิจไม่ปกติสองเงินที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงที่จะเอาไปเลี้ยง BHQ มันก็มาจากสแกมเมอร์มาจากบ่อนคาสิโนทั้งบนดินใต้ดินอันนี้ก็ถูกตัดมาเป็น2 เดือนแล้วนะฮะ3ไอ้เงินตราต่างประเทศที่ได้จากการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศคือ 100% ของกัมพูชาเนี่ยพึ่งพาการส่งออกที่เป็นสิทธิพิเศษทางการค้านะครับจากสหภาพยุโรปจากอเมริกาแต่อเมริกาไม่มีแล้วนะอเมริกาเพิ่มมาแล้ว 19%นั่นนะฮะสินค้าที่เคยส่งอย่างเสื้อผ้าสำเร็จรูปรองเท้าชุดกีฬาพวกนี้นะฮะโดยเฉลี่ยส่งออกประมาณปีหนึ่งก็ประมาณ 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ส่งไปอเมริกาโดยเฉลี่ยคือ 10,000 ล้านนี่คือภาวะที่ 0% นะครับเพราะนั้นเมื่อ 19% เข้ามาเนี่ยมันหายไปอีกนี่คือเงินตราต่างประเทศและผมก็ต้องถามต่อเนื่องอีกแหละแล้วแรงงานในภาคอุตสาหกรรมนี้อีก 800,000 คนแล้วคุณจะมี OT ไหมคุณจะมีสวัสดิการที่เต็มเปี่ยมไหมเพราะว่ารายได้ของเจ้าของโรงงานอะไรส่งออกมันลดลงอะไรพวกนี้นะฮะและยังมาถูกสหภาพยุโรปลดถอนสิทธิพิเศษทางการค้าที่เรียกว่า everything but arms นะครับจากเดิมเนี่ยเคยสั่ง100ตอนนี้เขาสั่งแค่70น้อยลงมาก็ตัดไปแล้ว30นั่นแหละมันก็ยิ่งบั่นทอนตรงนี้นี่คือ1 2แรงงานกลับไป 900,000 บอกว่ามีงานรองรับกลับมาเลยนะชาวกัมพูชาให้กลับมา2แรงงานกลับไป 900,000 คนตอนนี้ออกมาใหม่แล้วนะบอกว่าอายุเกิน40ไม่จ้างครับเริ่มตัดแล้วไม่ไหวแล้วแล้วคนที่กลับไปก็ไม่ใช่ว่าจะมีงานทำทุกคนไม่มีครับคือจริงๆเขาคาดหวังก็คือว่าเกษตรแปลงใหญ่ contract farming ซึ่ง contract farming เนี่ยเราต้องสแกนดูนะถ้าประชิดแนวชายแดนกับไทยเนี่ยมันเป็น contract กับพ่อค้าไทยนะครับมันสำปะหลังข้าวโพดนะฮะไอ้ฟักทองนะครับแล้วก็ไอ้มะม่วงแก้วขมิ้นพวกนี้มันจะทะลักมาแถวจันทบุรีตราดนี่คือด่านที่ใหญ่เห็นไหมเวลาหลังจากที่กัวลาลัมเปอร์เขาถึงอยากจะให้เปิดที่จันทบุรีตราดเพราะเอาสินค้าพวกนี้เข้ามาและทุนอะไรที่ไปลงใน contract farming พวกนี้แหละทุนจีนเทาที่แปลงร่างมาจากบ่อนคาสิโนแล้วเห็นไหมครับมันเป็นวงอันนี้แหละแล้วอีกอันนึงซึ่งมันมารุมมาตุ้มมาอีกเนี่ยนะครับก็คือว่าจีนบีบจีนเขาไม่ชงฉ่างนะฮะไม่เหมือนอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์นี่ตบหัวนะครับจีนเนี่ยเขาไปแบบนุ่มนะครับนุ่มก็คือว่าอ่านไหมตอนอยู่กัวลาลัมเปอร์เนี่ย
หวังอี้จูง2รัฐมนตรีต่างประเทศมาคุยกันแล้วนะก็ยังไม่ฟังใช่ไหมฮะก็ยังเยี่ยวที่ชายแดนไปปักกิ่งกันนะฮะเอากษัตริย์ไปหุนมานาถก็ไปคอตกเลยนะกลับมาเห็นไหมฮะเปลี่ยนโหมดจากโหมดที่ว่ากัมพูเชียชนะไทยสมัยเตโชธิปดีเป็นบิดาสันติภาพเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในโหมดบิดาสันติภาพก็เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปสู้รบเหมือนครั้งแรกได้ครับเพราะอะไรฮะ BM21 เนี่ยยิงมาเมืองไทยเนี่ย900 กว่านัดนะครับ900 กว่านัดก็คุณการลองนึกอย่างนี้ไอ้หนึ่งรถ1คันเนี่ย BM 1คันมัน40 นัดก็ลองเอา900 กว่านัดแล้วตีเป็นพันก็ได้เอา40 หารนั่นคือจำนวนคันที่มันยิงมาแล้วก็โดนเราหย่อนไข่ใส่แล้วเรียบร้อยครับผมเคยไปดูสถิติที่เขาเคยซื้อ BM21 จากจีนซึ่งจริงๆมันคือรถรุ่นนี้นะท่านเสนงจะทราบดีมันคือตกรุ่นแล้วไอ้พวกนี้เขาไม่ใช้กันแล้วอ่ะหรือว่าเป็นรุ่นโบราณที่เขาใช้กันมันไม่มีตัวนำวิถีให้ยิงมั่วอย่างเดียวเลยเนี่ยนะฮะก็คือเขาโละมานั่นแหละมีอยู่ประมาณที่ซื้อมาล็อตแรกเลยนะฮะมีอยู่ประมาณ455 คันแต่ทุกวันนี้ใช้การได้ประมาณ240ครึ่งหนึ่งที่มีอยู่240แต่โดนหย่อนไปแล้วประมาณ40 คันนะครับแต่มันไม่ใช่ว่ามันสต็อกกระสุนไว้ได้ทุกคันนะเพราะมันคือเงินจริงไหมครับและมาเจอจีนปิดอีกละครับอาจารย์ฟังแบบนี้เนี่ยเสนงครับเหมือนตอนนี้กัมพูชาเขากำลังโดนบีบทุกๆอย่างเลยนะครับเรื่องของการค้าเรื่องชายแดนหรือแม้แต่จีนหรือสหรัฐอเมริกาเองก็ตามถ้าถามแบบนี้ตระกูลคุณเองเขาจะยืนระยะอีกนานแค่ไหนคือตอนนี้เรามองดูแล้วเหมือนว่าเขาไม่น่าจะรบกับไทยใช่ไหมกระสุนก็จะหมดแล้วล่ะว่าไอ้ช่วงสุดท้ายเนี่ยแทนจะยิงทีละ40 นัดหรือทีละล็อต10อะไรนะมันกลายไปยิงทีละนัดละก็แสดงว่าจริงๆแม้แต่รอบแรกก็หมดแล้วแต่ไม่ว่าอย่างก็ตามต้องเปิดฉากอะไรสักอย่างหนึ่งขอสัก2 วันก็ยังดีเพื่อจะบอกว่ามีการปะทะและไปยูเอ็นเอสซีเพื่อจะบอกว่าเขาชนะไม่งั้นเนี่ยมันจะไปทั้งตระกูลปัญหาอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้บอกว่าในปานเกิดไม่ได้หรอกประชาชนกัมพูชาก็โดนครอบหมดแล้วก็ทุกหมู่บ้านมีคนเป็นสายเต็มไปหมดนะคุณอย่าไปยุ่งแต่ว่าข้างๆท่านหุนเซนน่ะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า BHQ ที่มีอาวุธหรือว่าข้างๆที่เป็นนักการเมืองด้วยกันก็อาจจะมาคุยนายไม่มีบารมีแล้วนายลบแพ้ประชาชนทุกคนก็ไม่เห็นด้วยกันนายลงจากเวทีดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนั่นแหละเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเขากลัวมากแม้แต่เดิมที่เกิดสงครามเพราะว่าเขาจะช่วยฮูมาเนตเพราะดูแล้วมันจะช่วยมันจะไปไม่ได้เขาเลยสร้างสงครามตอนนี้พอสร้างปั๊บไม่ชนะเพราะนึกว่าจะไปอยู่ในสิแล้วจะจบไงมันกลายเป็นไม่จบปั๊บก็ต้องมาสร้างอีกทีให้ได้ไม่งั้นตอนนี้คือเหมือนเห็นฟังซะสุดท้ายแล้วต้องเอาให้ได้ดังนั้นจะไปคิดเรื่องอะไรที่มีเหตุผลไม่มีตอนนี้สร้างเรื่องอย่างเดียวนะครับปัญหาของเราก็คือว่าเราก็จะต้องระมัดระวังก็ต้องยืนในจุดที่เราจะได้รับความชอบธรรมและเขาบอกสันติภาพใช่ไหมบิดาสันติภาพเราต้องเสนอแผนสันติภาพก่อนถ้าเราเสนอแผนสันติภาพซึ่งมีเวลาจบผมบอกว่าแผนสันติภาพคืออะไรครับเอากองกำลังที่มีอยู่เนี่ยถอยไปพ้นให้เวลา15 วันจบแล้วก็มาดูชายแดนกันตรงไหนที่มันยังคุมเชิงอยู่คอยตรงตะควายในวงไว้อย่าเพิ่งไปยุ่งแล้วก็ลงไปดูเส้นแนวเขตแดนแล้วก็ให้ทางกัมพูชารับรองว่าถ้าเขาไม่มีเวลามาร่วมกับเรานะ JBC นะเราทำฝ่ายเดียวโดยใช้เทคโนโลยีนี้มันแค่เมตรเดียว1/200,000มัน200 เมตร1/50,000 เมตรคุณทำเมตรเดียวเดี๋ยวเทคโนโลยีมันถึงอยู่แล้วไล่ไปดูจบพอเรื่องนี้ไปบอกที่สหรัฐไปบอกที่จีนซึ่งจีนเขาเอากับเราอยู่แล้วนะตอนนี้เดิมเขายังอยู่ฝั่งตอนนี้เปลี่ยนแล้วฝรั่งเศสก็จะเห็นว่ามันแก้ปัญหาง่ายๆนี่นะไปทะเลาะทำไมเราก็เซ็นเขตแดนก็ใช้นี้เช็คไปแล้วทุกอย่างก็จะจบแล้วก็จะเปิดด่านแล้วมันปิดท้ายด้วยเปิดด่านนะเพราะต้องล่อเขาพอปิดท้ายด้วยเปิดด่านปั๊บก็เป็นปกติแล้วคุณจะลดกันทำไมพอพูดอย่างนี้ปังปั๊บคุณจะเสนอไปUNSCไม่ได้อีกละจริงไหมถ้าคุณเสนอไปคนก็บอกคุณบ้าป่ะจริงไหมดังนั้นอุนเซนจะต้องอยู่ในทางสองแพร่งนะจะเปิดฉากรบเพื่อหวังว่าจะไปUNSCไหมหรือจะเลิกซึ่งเราเนี่ยหวังว่าเขาจะเลิกเมื่อเราเขียนแผนสันติภาพชัดเจนยื่นไปจบแต่การจะเลิกการจะจบผมว่าเป็นไปได้ยากหรือเปล่าครับคุณเซนก็คงไม่เลือกทางนั้นไหมครับเขาจะไม่เลือกแต่ต้องบีบไงไม่ใช่ไปคุยคุณคุยเขาไม่ได้หรอกเขาคุยเช้าบ่ายตอนเย็นก็เปลี่ยนแล้วคุณต้องบีบด้วยมีแผนสันติภาพบอกชาวโลกไม่ใช่บอกคุณเซนแต่ยื่นให้คุณเซนบอกผมจะตามนี้นะใช้เวลาเท่านี้แล้วจบไหมเอาไหมถ้าไม่เอาก็คือเลิกพักลบเพราะไม่มีคำว่าพักก็คือลบไงลบก็ลบไป40 วันก็จบแล้วก็เหลือนิดเดียว
ฮุนเซนต้องตัดสินใจจะเอายังไง ครับ แล้วถ้าเขารู้ว่าถ้าลบอีกทีเขาจะเป็นแพ้2 รอบ ครับ ถ้าแพ้2 รอบคุณหมดบารมีแล้วนะ จบเลย เขาฟังรายการเราอยู่ ครับ เขาจะรู้ว่าคุณเลิกได้แล้ว นั่นแหละที่เราต้องการ ถ้าถามคนที่ รู้คลุกวงในจริงๆ อาจารย์ทรงฤทธิ์ครับ ครับ วันนี้เองคุณเซนกำลังคิดอะไรอยู่ จริงๆหนึ่งนะฮะเห็นไหมเขายิงปืนเล็ก ก่อกวนนะ เพื่ออยากให้เรายิงปืนใหญ่ ใช่ ใช่ไหมล่ะ ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เล่ห์เหลี่ยมพวกนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะ ครั ฮะ บ ผมเชื่อว่าแม่ทัพของไทยทุกท่านเนี่ยทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว ครับ นะครับเราก็มอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดตรวจตราอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะฮะเทคโนโลยีทุกสิ่งที่เรามีนะฮะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยถ้าเขาเปิดฉากมาสักลูกหนึ่งเนี่ย ครับ นะฮะ BM ไม่ต้องยิงมาทั้งมานัดเดียวเนี่ยมันก็เป็นหลักการโดย ป้องกันตัวโดยชอบป้องกันตัวโดยชอบ ครับ แต่สิ่งที่คุณเซนไม่กล้าเปิดฉากเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดรอบที่สองเนี่ยไม่มีเดดไลน์ ใช่ มันหมดเลย ผมเอาอย่างเงี้ยแม่ทัพขุนศึกไทยเนี่ย รออยู่ ขอสักนัดหนึ่ง รอให้เปิดมาเลย ยิงมาเถอะ เราพร้อมแล้ว ตอบโต้ทันที ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าทุกคนก็ลำคาญแล้วแหละถ้าจะพูดนะฮะแบบวิสัยชาวบ้านเนี่ยคือลำคาญแล้วขนาดแม่ค้าอยู่ชายแดนนะขายของได้วันละ 2,000 อย่างเงี้ยนะครับ เอาเถอะไม่ได้ 2,000 ไม่เป็นไรเอาให้มันจบ แต่ถ้าจะจบได้เนี่ยรัฐบาลต้องบอกไอ้กำหนดเวลาไง อันนี้ เดดไลน์ ต้องบอกเดดไลน์ต้องบอกให้ชัด ไม่งั้นไปเรื่อยๆเขาก็จะแย่เรื่อยๆจนเราพลาด ถึงแม้เราจะป้องกันตัวไงก็ตามมันมีโอกาสพลาด เพราะว่าคำพูดของผู้ในกองทัพบกเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีขาที่ 7เนี่ยจะเกิดสงครามอันนี้พลาดแล้วมันมัดตัวเองไง ครับ ถ้าเกิดถึงว่าทหารไทยอย่าไปละตัวเองนะอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งไปเดิน เดินแล้วเกิดพลาดโดน จริงๆ ขึ้นมาเนี่ย อ่ะ มันก็เลยจำเป็นต้องเปิดฉาก ตรงนี้ทำให้พลาด ครับค ดัง รั นั้ บ นต้องระวังเรื่องนี้ หรือถ้าเปิดไปจริงก็อย่าไปออกอย่าเปิด ครับ ทำไมก็ได้ แต่ผมยังคิดว่าถ้าเรามีเวลาที่ชัดเจนฮุนเซนก็ไม่สามารถจะยื้อเขาต้องการยื้อเพราะว่าเวลายื้อเนี่ยสงครามยืดเยื้อเนี่ยประเทศเล็กได้เปรียบประเทศใหญ่ ครับครับ ดังนั้นก็บีบให้อยู่ แล้วบอกนานาชาติให้จัดการสร้างความชอบธรรมเดี๋ยวก็ไปไม่รอด แล้วอย่างเรื่องของการวางเดดไลน์เทียบเคียงกับที่สระแก้ว อย่างผู้ว่าเรื่องของลุกล้ำเข้ามาบ้านหนองจานหนองย่าแก้ว ภายในวันที่ 10 ตุลาคมอะครับอาจารย์บอกว่ามันก็คล้ายๆกันไหมถ้าเกิดอีสานใต้พื้นที่การสู้รบ ก็ในเมื่อว่าเราบอกว่านี่คืออธิปไตยของเราจริงไหมครับ เราก็ใช้กฎหมายภายในประเทศไทยได้อยู่แล้ว แต่นี่ก็คือว่าด้วยความเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมาก่อนค้าขายด้วยกันก็เตือนแล้วนะ ครับ ก็เหมือนปราบม็อบอ่ะใช่ไหมฮะก็มาเยอะๆไม่หยุดไม่หย่อนแล้วก็ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ที่มาเนี่ยมันคือพวกม็อบจัดตั้ง 100% ครับ นะครับเพราะว่าม็อบอิสระเสรีเนี่ยมันไม่มีในประเทศนี้ ครับ นะครับม็อบทุกอย่างที่จะเกิดได้เนี่ยมีแต่ฮุนเซนไฟเขียวแล้วทั้งสิ้นนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่แนวที่คนอยู่แถวนั้น ครับ นะฮะหมู่บ้านมันห่างกันไป 4-5 กิโลนะครับก็มีรถมาขนอะไรพวกนี้ใช่ไหม ครับ เราเก็บพยานหลักฐานพวกนี้ไว้ละเอียดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวฮะโดรนเราเนี่ยส่องอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับแล้วก็การให้เดดไลน์ถึงวันที่ 10เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราอารมณ์อร่วยอยู่แล้ว ครับครับ ฉันบอกแล้วนะ ใช่ไหมครับ แล้วก็แต่จริงๆในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ขยับของเราไปได้ แล้วก็เมื่อประกาศแล้วเนี่ยก็ควรท ครับ ำนะครับผมแนะนำให้จับมาสัก 18 คน จับดำเนินคดีเลย ใครเอามาเป็นเพื่อนเฉลย 18 จะ คน คบกันพอดี พอดีครับครบคู่ นะ นะครับ แล้วก็ต้องเล็งเลยนะครับ หนึ่งละมีจีวรมาด้วยเอาสักกี่องค์ก็ว่ากันไปนะ กี่รูปเอามาหมดเลย ผู้หญิง นักคาร อุ้ม วา ลู ส กผู้หญิงอุ้มลูกแล้วก็ชายชะกันใส่ชุดพลเรือน เอาทุกกลุ่มมาเลย นั่นแหละเอามาเลยฮะแล้วก็ต้องมีโทรศัพท์ ครับนะฮะไม่ใช่แค่เราที่มีเก็บหลักฐานต่างๆนะกัมพูชาเขาเก็บเหมือนกัน เดี๋ยวจะเปิดคลิปที่ในอดีตเนี่ยทางเสโหนงทางอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับพลเอกประวิตรนะทางบิ๊กป้อมเคยพูดมาคำหนึ่งว่าบ้านหนองจานเป็นของกัมพูชา เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยว่ามันจะมีผลในปัจจุบันหรือไม่พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Dry Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดา ให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะ สายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัว เห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Dry Screen สายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัว คริปโตกี่กราฟ พลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Dry Screen
สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อน หรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้าง ดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Tri-Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Tri-Screen รองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920คูณ1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri-Screen where thinking meets technologyกลับเข้ามาถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมคุยกันต่อนะครับที่อยู่กับเสโหน่งแล้วก็อาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับแล้วก็ใน YouTube เทโลดิจิทัลเรามีการตั้งท็อปปิกหัวข้อให้คุณผู้ชมร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะครับว่าการที่บิ๊กป้อมเคยพูดว่าบ้านหนองจานเป็นของกัมพูชาทำไทยเสียเปรียบหรือไม่นะฮะกอไก่เสียเปรียบขอไข่ไม่เสียเปรียบและคอควายไม่แน่ใจคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะสรุปผลกันว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคืออย่างนี้ครับเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยทางรองโฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาได้โพสต์ Facebook ครับคือโพสต์ยาวเลยมีเนื้อหาใจความสำคัญก็คือว่าเมื่อเร็วๆนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วคนปัจจุบันของประเทศไทยได้ยอมรับว่าที่ดินของตนอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชาและในปีพ.ศ. 2553 พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตข้าราชการในสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้แถลงต่อผู้สื่อข่าวว่าที่ดินในหมู่บ้านเปรยจันทร์ก็คือบ้านหนองย่าแก้วและหมู่บ้านโชคชัยที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วรวมถึงพื้นที่ชายแดนอื่นๆอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชาครับพอฟังแบบนี้คนไทยหลายๆคนก็รู้สึกไม่สบายใจว่ามันจะผูกมัดมาถึงปัจจุบันหรือเปล่าอยากให้คุณผู้ชมย้อนไปฟังสิ่งที่บิ๊กป้อมเคยพูดในวันนั้นกันหน่อยครับที่เขมรก็อยู่นานแล้วอยู่ตั้งแต่ปี 20 แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่กำหนดว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชานะครับที่แล้วก็หลังจากเราสำรวจปี 49 ก็ส่วนหนึ่งก็คือหลักเขตเนี่ยเป็นหลักเขตที่ไทยแล้วก็ยอมรับว่าตรงนี้เป็นของกัมพูชาชุมใช่ชุมชนบ้านหลวงจานส่วนบางคืออยู่ในพื้นที่ของเราบางส่วนคือไม่ใช่พื้นที่ของเราพื้นที่ที่ยังเป็นพื้นที่ที่ยังแย่งสิทธิ์กันอยู่นะบริเวณนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเคยอยู่ได้เคยอยู่ตรงไหนฮะไม่มีแล้วครับไม่มีก็ไม่มีเคยอยู่คือล้ำเข้าไปอยู่ในของเขาก็จะพูดอย่างนี้ก็ได้นะไม่มีให้แต่ถ้าผมอยู่ตั้งแต่ปี 23 มาไม่มีให้สหประชาชาติที่ไหนมาดูแลผมอยู่ตั้งแต่ปี 23 มาไม่มีให้สหประชาชาติที่ไหนมาดูแลสหประชาชาติตรงไหนแสดงว่าตอนนี้ในเขตทางการเขตยอมแล้วว่าพื้นที่ขณะนี้กำลังดูแลอยู่มันเป็นบางส่วนนะครับต้องไปดูในพื้นที่ไม่ใช่ว่าผมไม่ยอมรับว่ามันพื้นที่บางส่วนที่กำลังดูแลว่าตรงไหนเป็นของอะไรของใครเขามีหลักเขตของกัมพูชาอยู่หลักเขตของไทยอยู่ค่อนข้างจะแล้วก็เราก็มาตกลงกันซึ่งก็ทั้งมีคณะกรรมการ JBC ซึ่งเขากำลังตกลงกันอยู่นะครับไม่มีครับไม่มีโฉนดตรงไหนครับเอามาให้ผมดูหน่อยดิหมายถึงว่าที่ชาวบ้านจะร้องเรียนได้ร้องเรียนตรงไหนล่ะมันอยู่ตรงไหนล่ะครับมาดิมันไม่มีโฉนดตรงไหนล่ะครับโฉนดในประเทศไทยโอเคเนี่ยผู้ชมครับวันนั้นเมื่อสัก15 ปีที่แล้วที่ทางบิ๊กป้อมพูดมาแบบนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วยนะสิ่งที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันพอจะบอกได้ไหมว่าเรายอมรับว่าไม่ใช่พื้นที่ของเราท่านก็ไม่ได้ระบุชัดเจนใช่ไหมก็บางส่วนท่านก็พูดว่าบางส่วนมันก็มีหลักเขตชัดเจนอยู่
นะครับมันก็ตีความได้นะก็คือว่าถ้าจะเอามาเป็นประโยชน์ตัวเองมันก็ตีความได้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าการปักปันเขตแดนการที่จะตกลงกันเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของกรมสนธิสัญญานะครับก็คือ JBC ก็คือกระทรวงต่างประเทศเมื่อกี้ท่านก็พูดเหมือนกันก็ต้องดูตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ระบุชัดว่าหลักเขตนั้นคือตรงไหนแต่บอกว่าบ้านหนองจานนะครับหนองจานน่ะก็ใช่เขาอยู่มาแล้วตั้งแต่ปี22อะไรพวกนี้22แล้วพบท่านก็บอกว่าท่านอยู่23เนี่ยท่านยังเป็นนายทหารเล็กๆอยู่นะผู้พันมั้งตอนนั้นนะครับก็คือไอ้เรื่องข้อมูลอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมากมายเพราะว่าทหารไม่ได้เจรจาเรื่องเขตแดนนะแต่ทหารอยู่ในส่วนของทำแผนที่นะครับกรมแผนที่เนี่ยคือรู้เขตแดนดีที่สุดแต่คุณจะปักปันกันเนี่ยมันก็อยู่ที่คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมนะครับก็คือ JBC ที่คุยกันเพราะฉะนั้นคำพูดนี้คุณก็เอาไปอ้างอิงได้แต่มันไม่ใช่ข้อผูกมัดไม่มีน้ำหนักไม่มีฮะไม่มีมันก็เป็นแค่ความเห็นของคนคนหนึ่งนะครับก็เหมือนกันนะฮะก็คือเหมือนฮุนเซนทำไมเวลาพูดเขตนั้นเขตนี้แล้วก็กลับไปกลับมาเนี่ยเราทำไมเราไม่เอามาใช้เพราะมันไม่มีราคานะฮะก็ตีซะว่าเป็นคำพูดไม่มีราคาก็สอดคล้องกับอาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับทางพลเอกณัฐพลนาคพานิชรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็ได้ปฏิเสธความถูกต้องของคำกล่าวอ้างนี้แล้วก็ยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นของไทยตามแนวเส้นแดงที่ยึดถือในปัจจุบันโดยไม่ได้ยืนยันคำพูดของพลเอกประวิตรและชี้แจงว่าไทยดำเนินการตามกฎหมายและหลักมนุษยธรรมอย่างชัดเจนในพื้นที่นี้แล้วคืออย่างที่บอกไปว่าเมื่อปี22ปี23เสนงคือตอนนั้นเนี่ยเขาสู้รบกันเขมรแดงยุคเขมรแดงใช่ไหมเอาไล่อย่างนี้นะครับอพยพมาแต่ก่อนจะไปคุยตรงนั้นเนี่ยขออนุญาตนิดนึงครับอยากจะให้ไปฟังเสียงทางบิ๊กเล็กกันหน่อยที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับไปฟังเสียงกันครับตลอดแนว800กิโลเมตรเนี่ยมันมีแนวที่ชัดเจนอยู่ก็จะสร้างไปตรงไหนที่ชัดเจนก็สร้างเลยนะครับสร้างเพื่อให้สังคมเนี่ยได้เชื่อมั่นนะครับว่าต่อไปเนี่ยเราจะปัญหาต่างๆเหล่านี้จะลดน้อยลงนะครับเนี่ยครับเสถงครับอันนี้สร้างกำแพงชั่วคราวคนละประเด็นเกี่ยวกับเมื่อสักครู่นี้นะครับคืออย่างนี้โดยพื้นฐานเนี่ยเมื่อเกิดการเข้าตีโดยเวียดนามพูดง่ายๆนะครับเข้ามาตีแล้วก็ประชาชนเขาก็หนีทะลักเข้ามาไทยเนี่ยอนุเคราะห์ให้ชาวกัมพูชาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไทยอันนี้คือชัดเจนต้องยอมรับอยู่เป็นศูนย์อพยพใช่ตอนนั้นมีเขาอีด่างเบลเลอร์เลยรุ่นที่ผมจบไปเนี่ยกำลังพอดีเลยไปทำเทอมในแถวนี้เพื่อนผมก็ไปแล้วตอนหลังผมก็ตามไปอีกทีไปดูแลเรื่องแต่ที่ท่านพูดผิดเนี่ยสหประชาชาติมีUNHCR สำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติมามีInternational Red Cross มา ICRC มา OCHA มามีเต็มไปหมดเลยนะครับพวกหมอเหมือมันอยู่เต็มไปหมดดูแลรวมทั้งการศึกษาให้หมดในเขาอีด่างนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ชายแดนทั้งหมดเนี่ยก็อนุเคราะห์คนไทยไปด้วยพร้อมกันนะครับทีนี้นั่นประเด็นหนึ่งที่ท่านพลาดนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นไม่ได้เพราะท่านอยู่ข้างในท่านอยู่ที่ปาจีนท่านไม่ได้อยู่ที่ชายแดนท่านเป็นผู้พันอยู่แถวนั้นอาจจะพลาดได้นะครับซึ่งต้องถือว่าไม่สำคัญประเด็นถ้าเกิดเป็นประมุขหรือผู้นำรัฐบาลไปพูดว่าใช่ในกรณีพระวิหารเนี่ยชัดเลยจริงๆอยู่ในเรียกสัมปน้ำเนี่ยนะมันอยู่ในเขตไทยอยู่แล้วแต่ว่ามีกฎหมายปิดปากเพราะมีเรื่องชักธงครับพูดง่ายสมัยนู้นนะมันเลยแพ้ไปกัมพูชาก็จะยกลักษณะเดียวกันว่าอ้าวนี่เป็นผู้ใหญ่ในรัฐบาลพูดอย่างนี้น่าจะใช่เพื่อจะหาทางเดินไปแนวทางพระวิหารตอนนั้นเรื่องนี้เขาพยายามทำอยู่แต่ว่าเนื่องจากว่ามีการพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ราบหมดดังนั้นเขตแดนนั้นแทบจะเป๊ะเลยมันไม่ต้องคิดแล้วถึงจะโยกไงก็ตามมันไม่ซิกแซกหรอกมันวิ่งไปเส้นตรงค่อนข้างตรงอยู่โอกาสพลาดไม่ค่อยมีดังนั้นเนี่ยคุณมีการพูดแล้วที่โฆษกเขาพูดนะว่าได้มีการสำรวจเป็นเรียบร้อยแล้วซึ่งก็อย่างนี้กรมบัญชีทหารก็ดูแลแล้วก็กัมพูชาเขารับรองแล้วเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นไม่มีปัญหาถามว่ามีเป็นอันตรายไหมคำพูดนี้ไม่มีเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเรียกว่ามีการแก้ไขแล้วโดยหลักการทางวิทยาศาสตร์พูดง่ายๆแล้วก็หลักของแผนที่สากลจบแล้วตรงตามสัญญาสยามฝรั่งเศสเรียบร้อยไม่มีปัญหาไม่ต้องไปกดใจบิ๊กป้อมนะครับแต่ให้รู้ว่าแต่ถ้าพูดมาพูดหน่อยก็ดีท่านพูดแต่เพียงว่าท่านเข้าใจผิดถ้าจบไม่มีใครเขาว่าอะไรก็ต้องเข้าไปทำท่านด้วยก็ต้องชี้แจงมาท่านอาจจะเข้าใจผิดนั่นเองเพราะจะได้เคลียร์ไปเลยแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็ไม่เป็นไรเพราะทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้วครับนะเรื่องของเขตแดนตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่แล้วเราจะทางออกจะไปอยู่ตรงไหนฮะบ้านหนองจานหนองยาแก้วที่คุณกายฮะปัญหาตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายไทย
มันอยู่ฝ่ายฮุนเซน ที่สร้างให้มันเป็นปัญหาตอนนี้นะครับ ก็คือ JVC เขาก็ประชุมกันเขาก็คุยกัน แล้วก็คณะอนุกรรมการเทคนิคทักอะไรเขาก็ทำงานของเขามาเรื่อยๆนะครับจริงๆเนี่ยฮุนเซนอาจจะมองไปไกลก็คือไปที่ศาลระหว่างประเทศจนลืมไปว่า JVC ครั้งที่ 6 ที่พนมเปญเนี่ยมันมีอะไรที่คืบหน้าเยอะมากนะฮะก็ 45 หลักเขตเห็นพ้องต้องกันแล้วจาก 73 บวก 1 นะครับที่ต้องใช้คำว่า 73 บวก 1 ก็เพราะว่าหลักเขตที่ 22 เนี่ยมันมี 22B ทำเป็นเสริมไว้ จริงๆเนี่ยมี A ด้วยนะ แต่เราลด A ออกนะฮะก็เลยเป็น 73 บวก 1 นะครับแต่ไอ้หลัก 22 เนี่ยยังไม่ลงกัน แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยฮะจาก 73 หลักที่เป็นเขตแดนนะครับไม่ใช่ตลอดแนว 98 กิโลนะฮะต้องนับจากช่องสงำลงมาไปจนถึงหาดเล็กถึงจะมีหลักเขต 73 หลักซึ่งก็ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่เท่ากันนะฮะไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันชัดเจนอยู่แล้วยิ่งในพื้นที่ราบอย่างบ้านหนองจานเนี่ยมันจะเป็นหลักเขตซึ่งเส้นตรงนะครับหรือไม่ฮะอย่างหนองย่าแก้วเนี่ยมันเป็นคลองร่องน้ำนะมันก็จะมีหลักเขตอยู่ที่นั่นฮะ4243อะไรพวกนี้นะฮะหนองจานเนี่ยก็จะเป็น4647อะไรพวกนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ทำไมมันมีปัญหาที่หนองย่าแก้วเพราะหลัก42เนี่ยมันเคยถูกกล่าวอ้างว่ามีการย้ายสมรังสีป่ะใช่ฮะมีการเปลี่ยนมีการย้ายสมรังสีเนี่ยผมนี่แหละไปทำข่าวอย่างนั้นนะครับสมรังสีเนี่ยเชิญนักข่าวต่างประเทศไปดูว่าหลัก42เนี่ยตรงหนองย่าแก้วเนี่ยนะฮะคือรอบๆหลักเนี่ยมันจะมีรอยเหมือนขยับมันเหมือนดินใหม่ๆดินแดงแต่จริงๆมันตั้งอยู่ตรงนั้นเอาแค่เสียมไปนั่นมันก็เหมือนเขาเป็นเลาะให้ดูว่าเป็นของใหม่ของใหม่แต่เขาบอกว่าไอ้นี่มันย้ายลึกเข้าไปในกัมพูชา6 กิโลแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะถอยไป41-40มันเป็นเส้นมามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วก็พิสูจน์ทราบก็ไม่ยากนะฮะหลักเขตพวกนี้มันทำมามันทำเสร็จทั้งหมด73 หลักเนี่ย1920ทำ1919ที่จบทั้งหมดเลย1920นะครับเพราะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้ดินถ้าคุณย้ายมาเนี่ยดินข้างล่างคุณก็พิสูจน์ทราบได้อยู่พิสูจน์ได้ไม่ได้ยากนะครับแต่ปัญหาที่ผมบอกก็คือว่ามันเป็นปัญหาที่ฮุนเซนสร้างจากที่อาจารย์บอกปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากฮุนเซนจากกัมพูชาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันต่อแล้วการปะทะรอบใหม่เสนงแอบกระซิบมาเมื่อสักครู่นี้แล้วอยากให้ผู้ชมรับฟังพร้อมๆกันว่าการสู้รบไทยกับกัมพูชารอบใหม่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือไม่เดี๋ยวอีกสักครู่กับมาติดตามในถกไม่เถียงครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นชิ้นปลาที่มีกลิ่นคาว ของเราไม่คาวแล้วก็ได้รสชาติของปลา เราผลิตสูตรนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะแปรรูปบ้างเราก็เลยมองเป้าไปที่สินค้าเก่าในตลาดเก่าก็คือลูกชิ้นปลาทอดมันปลาก็เลยเป็นจุดกำเนิดของทางลูกชิ้นที่เกิดขึ้นในบริษัทแมนนีฝากสินค้าของแมนนีเรานะครับอยู่ในใจของผู้บริโภคทุกท่านสั่งซื้อทางไทยแลนด์โบสมาร์ทนะครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electricกลับเข้ามาถกไม่เถียงนะครับคุยกันต่อครับผมหยิบยกจากคำแถลงเป็นสถานการณ์ประจำวันของกองทัพภาคที่ 2 เมื่อช่วงบ่าย 2 ที่ผ่านมานี้เองนะครับมีเนื้อหาใจความสำคัญเนี่ยบอกว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องแล้วก็เติมอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรงเข้ามาพื้นที่แนวชายแดนและนำรถถัง1 คันเข้าไปยังที่ตั้งยิงบริเวณพื้นที่ตรงข้ามช่องตาเท่าทางขึ้นเขาพระวิหารที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษนะก็จะเห็นว่าสิ่งตรงนี้เป็นความเคลื่อนไหวของทางฝั่งกัมพูชาคนก็เลยมองว่ากำลังจะเกิดการปะทะรอบใหม่แล้วครับเสนก็อย่างที่ผมเรียนนะมันเป็นขบวนลูปอีกรอบหนึ่งทำไมก็ได้ให้ไปยืนได้สีนะครับทำไมก็ได้การปะทะนั้นเนี่ยก็รอหวังว่าไทยจะยิงสักรอบหนึ่งแต่ถึงที่สุดเนี่ยนะผมยังคิดว่าเมื่อไม่รู้จะทำไมก็จะทำเหมือนเดิมคือต้องยิงมาให้ได้เพื่อให้เกิดการปะทะแม้ว่าเขาจะสูญเสียความชอบธรรมก็ตามแต่อย่างน้อยสุดก็ได้ขึ้นยืนได้สีอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกให้ยูเอสเนี่ยช่วยจัดการให้เปิดด่านคุยกันไม่ได้แล้วต้องให้เขาอยากให้ยูเอสเป็นคนสั่งยังไงก็ได้เพราะแต่ว่าเราอดทนไว้ก่อนเพื่อสร้างความชอบธรรมแต่ที่สิ่งที่เราทำก็อย่างที่ผมเรียนก็คือเราต้องสร้างความชอบธรรมโดยการที่เมื่อสักครู่เนี่ย
ที่ตัวของกองทัพเนี่ยเขาแถลงมีอะไรเนี่ย ครับ คนที่ต้องแถลงต่อเนี่ยก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศ อืม ในท่านได้ถวายสัตย์แล้วเนี่ยใช่ไหมพูดบ่อยๆพูดเยอะๆเราบอกเนี่ยมันกำลังจะทำให้เกิดการปะทะรอบใหม่ มีการยั่วยุอะไรต่างๆเพื่อจะบอกชาวโลกสร้างความสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวคงจะมีเรื่องพูดเยอะๆ ครับ แล้วตอนพูดเยอะๆเนี่ยชาวโลกจะได้ยินไว้พอเกิดเรื่องจริงอย่างที่ว่า อย่างที่ จริงๆ พูดไว้เลย โอ้มันทำไมเป็นอย่างนี้นะกัมพูชา แล้วถ้าขึ้นมายูเอสซีไม่ฟังแล้วโถคุณก็เกเรนี่นะต้องทำแบบนี้ให้ได้ ครับ แล้วถ้าเกิดโชคดีเรามีเวลาเสนอไอ้แผนสันติภาพได้ทันยิ่งดีใหญ่เลย ทุกคนแฮปปี้หมดโอ้จบแล้วทุกอย่างเลิกแล้ว ครับ กัมพูชาทำไมไม่เลิก ไอ้เงี้ยต้องสร้างให้ได้ แต่ช่วงนี้ยังไงก็ตามใช้ตรงนี้ก่อน แต่ผมเรียนนะครับอย่าใช้ข้าราชการประจำคือถ้าอธิบดีกรมสารสนเทศเนี่ยท่านเป็นข้าราชการประจำแล้วก็กองทัพเนี่ยก็ข้าราชการประจำต่างชาติเขาไม่ฟังพาดหัวข่าวไม่มีต่างประเทศ ต้องใช้ระดับของฝ่ายการเมืองพูดมันจะกระเทือน แล้วเสนอว่าน่าจะมีการยิงโจมตี ก็โดยทั่วไปครั้งแรกเนี่ยไม่น่าเกิน 29 นี้ เพราะเขาจะได้ขึ้นสหประชาชาติได้ ต้องก่อน 29 นี้ ถ้ากัมพูชาจะทำอะไรก็ต้องก่อน UNGA เนี่ยคือสมัชชาใหญ่สหประชาชาติประชุมวันสุดท้าย 29เขาควรจะทำช่วงนี้ใช่ไหมล่ะ เพราะคุณก็ยังแถลงก็ยังคล้ายๆแถลงนโยบายไม่มียังไม่ขยับอะไร ช่วงกำลังเป็นสุญญากาศเนี่ยเหมาะเลย เพื่อจะได้ไปพูดในเวทีโลกได้ เราก็ไม่ได้ไปเพราะอะไรเพราะเรากลัวไงเราไม่ได้ไปเพราะกลัวศาลรัฐธรรมนูญ เราก็เลยไม่ส่งฝ่ายการเมืองไป ก็มีแต่ท่านทูตประจำ UN อยู่ก็เสียงไม่แรงเสียงเบาเขาพูดด้วยฝ่ายเดียวก็เสร็จเลย ครับโอ้ฟังแบบนี้แล้วผมเป็นคนในพื้นที่ถ้าอยู่ตามชายแดนเนี่ยต้องทำยังไง และต้องเตรียมพร้อมยังไง ใจเย็นตอนนี้ทุกหมู่บ้านเนี่ยจะมีคนที่เป็นตัวแทนของฝ่ายทางการอยู่แล้ว ที่เขาจะออกจริงๆมาออกเฉพาะไอ้เสียงลำสายไม่พอนะมันต้องมีประเภทเข้ามือถือนี่แหละตรงนี้แหละครับ กสทช แนวทางจะเป็นยังไง กสทช กสทชนะครับ ทำซะหน่อย และเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในออนไลน์นะครับหมดเวลาทางทีวีเพียงเท่านี้นะครับผู้ชมเดี๋ยวตามต่อทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับขอลาทางทีวีไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ถกไม่เถียงเวอร์ชันออนไลน์นะครับอยู่ผมกายสวิตลีละพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับและอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้พลโทพงศกรรอดชมพูอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับสวัสดีครับ อาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับคุยต่อเลยนะครับเรื่องของการที่ตอนนี้กัมพูชาเขาก็ต้องทำอะไรทุกๆอย่างนี่แหละเพื่อให้เกิดการสู้รบให้เกิดการปะทะรอบใหม่เร็วๆนี้เลยใช่ไหมเสนงคิดว่าก่อนที่29 กันยายนนี้ใช่ไหมคือจังหวะคือเราไม่รู้หรอกวันไหนแต่ว่าช่วงก่อน 29 เนี่ยมันเป็นจังหวะที่เราอ่อนแอที่สุดนะครับแต่เมื่อกี้ก็ดูในออนไลน์แล้วก็โชคดีที่ว่าท่านรัฐมนตรีต่างประเทศได้ตัดสินใจไปซึ่งจะมีเวลาที่จะไปพูดเรื่องทั้งหลายแหล่ที่เขาพยายามที่จะยุแย่อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เพิ่มเติมกำลังต่างๆเนี่ยต้องถือโอกาสพูดให้ชาวโลกได้ยินไว้ก่อนถ้าพูดแล้วมันก็เป็นความชอบธรรมแล้ววางไว้ก่อนเป็นดิจิทัลฟุตพิ้นคุณเริ่มอะไรเราก็สบายแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับแล้วเวทีการชี้แจงครับถามมุมของอาจารย์ทรงฤทธิ์นะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยเราถือว่ามีประสิทธิภาพเพียงพอไหมครับในการที่จะทำความจริงให้ปรากฏต่อสายตาชาวโลกครับก็เหมือนรอบแรกเห็นไหมฮะรอบแรกทูตไทยประจำสหประชาชาติท่านก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับตรงชัดเจนทุกประเด็นนะครับแล้วก็ท่านศรีหศักดิ์เนี่ยก็เป็นคนที่โตมากับกระทรวงต่างประเทศอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยอยู่สหประชาชาติเป็นทูตอยู่อเมริกาท่านไปเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นไว้ใจได้และเชื่อมั่นได้นะครับจำได้ไหมตอนที่ท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศคนก่อนหน้าท่านปานปรีใช่ไหมเห็นไหมก็ปัญหาเรื่องพวกสกัมเมอร์อะไรเนี่ยอยู่ชายแดนด้านพม่าก็ท่านเนี่ยเป็นตัวหลักในการประสานแล้วก็ทำนะครับเป็นคนซึ่งมีประสบการณ์สูงเชื่อมั่นได้แล้วก็เช่นเดียวกันคนไทยเราก็ต้องเชื่อมั่นกองทัพนะครับเพราะว่ามีบทเรียนแล้วก็ผมเชื่อว่ากองทัพไทยเนี่ยตะบะแน่นมากตอนนี้แล้วก็รู้ว่าเล่ห์เหลี่ยมเขาต้องการอะไรแล้วก็เราก็เป็นสุภาพชนก็ดีแล้วนะครับเราก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดีงามแล้วก็เรื่องเห็นไหมที่มีเคลื่อนรถถังเก่ามั้งนะฮะรถถังเก่าแล้วปืนก็ปืนเก่านะฮะก็คือมันเหมือนกับเศษเหล็กที่เอามาไว้เพื่อยกให้เราเห็นว่า ถ้าเราทำความเข้าใจว่าเขากำลังเคลื่อนกำลังพลไม่ใช่นะเขาอาจจะยั่วยุเพื่อให้เราเอามาว่าเตรียมไหมอะไรเงี้ยนะแล้วถ้าเราเคลื่อนกำลังพลไปประชิดเขาถ่ายรูปเลย
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เล่ห์เหลี่ยมเรื่องพวกนี้คือผมเรียนอย่างนี้นะฮะ ครับ กองทัพกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีอาวุธทันสมัย เนื่องจากว่าเป็นประเทศยากจน ครับ ขอคนอื่นมาทั้งชาติ แล้วก็รถถังก็มีรุ่นตั้งแต่ของเยอรมันเขาเรียกอะไรนะไอเรียวพาดใช่ไหมท่าน มีเรียวพาดมีที90อะไรเนี่ยของรัสเซียอะไร ไม่ถึงครับตี 55ใช่ไหมฮะ โบราณมาก รุ่นเดอะเลยดึกดำบรรพ์เลยนะครับ แล้วก็มีสติงเลย์บ้างเล็กน้อยอะไรพวกนี้นะครับ แล้วผมเคยไปดูเวลาเขาซ้อมรบกับจีนนะมันต้องซ่อมแบบยก เครื่องเนี่ยสตาร์ททีนี่ควันดำยิ่งกว่ารถเมล์ไทยนึกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องยุทโธปกรณ์อะไรพวกนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่กังวลนะครับ แล้วไอ้พวกโดรนที่มาบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่โดรนโจมตีอะไร มันเป็นแค่โดรนตรวจการ เพราะเจตนาที่เขาซื้อจากจีนและจีนก็ปล่อยให้แค่นั้นมา 4,000 เซตเนี่ยนะฮะก็เอาไว้เพื่อตรวจการว่าจะมีคนประสงค์ร้ายกับฮุนเซนหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่วันดีคืนดีก็เลยเอามาใช้ที่ชายแดนบ้าง เวลามีปัญหากับบ้านเราเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องกังวลนะแล้วก็เนี่ยที่เขายั่วยุมันก็เหมือนแบบของเดิมเมื่อเรารู้จักแล้วเนี่ยเราก็อย่าไปตกเป็นเหยื่อแต่พอฟังแบบนี้เองเนี่ยมันก็เกิดความสูญเสียเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้เพจ Army Military Force ก็โพสต์คลิปความเคลื่อนไหวอีกแล้วว่ากัมพูชาเขามีเคลื่อนกำลังพล BM-21 ส่งไปยังแนวชายแดนอีกแล้ว คนก็เลยกลัวว่าจะเกิดความสูญเสียกันอีกนะครับ ตัวกระสุนไม่ค่อยมีแล้วมั้ง แล้วครับ รอบที่แล้ว ไม่เหมือนรอบแรกอย่างที่ซีโนบอก ตอนยิงวันหลังๆเนี่ยเหลือยิงเป็นนัดเฉยๆจริงๆต้องยิงเป็นแผง ครับ ทีนี้จริงๆเนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรเขาขอให้มีปะทะเล็กๆ แล้วเขาจะรีบเสนอไป UNSC เนี่ยอาจจะแค่วันเดียวอะอาจจะตูมปั๊บเสนอเลยแล้วให้จบภายใน2 วันเขาก็ไม่สูญเสียมาก แล้วก็ผมก็เลยบอกกองทัพไปว่าถ้าจะจัดการเนี่ยจัดการให้ทั้งหมดให้เสร็จภายในวัน2 วันตลอดแนวให้ได้ เพราะถ้าเกิดช้าแล้วลบเฉพาะข้างหน้า เราก็เสียเปรียบเพราะเขายังถูกทำลายไม่หมดแล้วก็ทำลายให้เรียบเลย การจัดการตลอดแนวที่ซีโนบอกคืออยากให้ขยายความตรงนี้ว่ามันต้องยังไงฮะ ก็ คือยังไง ลึกไปในยุทธบริเวณทั้งเขตหน้าเขตหลัง อย่างน้อยก็100 กิโลนะมีบัญชีเป้าหมายให้ครบไว้ก่อน ถ้าถึงเวลาก็ยิงยาวเลยก็ได้ เอาให้จบเลย ยิงไปให้เยอะที่สุดเพื่อว่าเขาจะได้ไม่มีโอกาสสะสมกำลังแล้วรอจนกว่าจะเปลี่ยนระบอบการปกครองฮุนเซนอ่ะก็ซื้อเวลา10 ปี 20 ปีใช่ไหมกว่าจะซื้อใหม่ใช่ไหมหรือขอรับบริจาคตระกูลนี้ก็หายไปแล้วอะไรเงี้ย ตระกูลนี้หายไปแล้วมันจะสั่นคลอนได้ง่ายขนาดนั้นเลยอาจารย์ทรงฤทธิ์ตระกูลคุณเนี่ยตอนเนี้ย คือในกัมพูชาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าไม่มีคู่แข่ง แต่ที่ฮุนเซนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเขามีกำลังส่วนตัวนะฮะแล้วเขาก็วางฐานในกองทัพของเขาเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะฮะก็นั่นแหละฮะไอ้ฮุนมาเน็ตก็เป็นพลโทแล้วก็เป็นผบทบแล้วก็เป็นรองผบสูงสุดเขาก็ปั้นกันมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วก็ไอ้พวกที่เป็นอดีตแม่ทัพใหญ่ที่โดนเกษียณไปเนี่ยก็ถูกฮุนเซนโยกไปเป็นรองนายกไปเป็นสสเป็นอะไรเนี่ยก็คือจริงๆมันคือแผนในการย้ายพวกเขานะครับพอมาถึง 2023 เนี่ยชัดเจนมากนะฮะก็คือทั้งหมดนะฮะมาเป็นแผงเลยเนี่ยคือกลุ่มที่อยู่ในกองทัพทุกวันนี้คือคนของฮุนเซนล้วนๆนะครับแต่ทีนี้คนที่โดนโละไปเนี่ยเขาก็อยู่รอบๆเอาอย่างนี้คุณกายก็เอาเป็นว่าเขาเป็นหอกข้างแคร่จำกัดเขาเรียกว่าก็จำกัดคนเห็นต่างอ่ะหมดอำนาจชั่วคราวแต่จริงๆในส่วนของเตียบันตอนนี้หลักร้อยนะเตียบันหลักร้อยนะฮะเตียบันมีแต่ตำแหน่งแล้วก็ลูกชายเตียบันซึ่งสืบทอดอำนาจตำแหน่งเฉยๆไม่ใช่อำนาจต่อจากเตียบันก็เตียเซยฮาเซยฮาเนี่ยเขาเกิดเดือนสิงหาชื่อสิงหานั่นแหละแต่เขาออกเสียงเป็นเซยฮานะฮะก็คนนี้ไม่ได้โตมากับกองทัพเป็นเวลาถึง5 ปีนะครับไปเป็นผู้ว่าเสียมเรียบ5 ปีกลับมาเที่ยวนี้ก็คือหลักร้อยนะฮะเพราะนั้นไอ้สิ่งที่มันค้ำบัลลังก์ฮุนเซนอยู่ตอนนี้ไม่ใช่กองทัพเรือบกอากาศแต่เป็น BHQ กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนอันเดียวครับนั่นแหละแล้วก็ฮิงบุนเฮียงนี่แหละใหญ่สุดตอนนี้ไม่ใช่คนอื่นนะฮิงบุนเฮียงนี่ใหญ่สุดแล้วฮิงบุนเฮียงเนี่ยผมให้คำจำกัดความอย่างนี้ก็ได้ทำเรื่องไม่สะอาดให้ฮุนเซนทุกเรื่องนะฮะเรื่องอะไรที่ไม่สะอาดเขาเป็นคนทำรวมทั้งขว้างระเบิดใส่สำรังสีปางตายนะครับเมื่อปี1997เดือนมกราเดือนมีนาสำรังสีเกือบตายนะฮิงเบินเฮียงเนี่ยเป็นมือระเบิดขว้างไป4 ลูก
ครับ ขว้างเสร็จแล้วก็เข้ามาก็หลบอยู่ในบ้านฮุนเซนนั่นแหละก็คนเนี้ยทุกวันนี้เป็นผบของ BHQ นั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ที่เดินกันเป็นพวงไปตรวจกองทัพเนี่ยนะฮะ ครับ นะฮะเป็นแค่ดาวประดับฉากเท่านั้นแต่สิ่งที่ชี้วัดคือ BHQ เท่านั้นกองทัพบกเรืออากาศมีงบประมาณปีหนึ่งประมาณ$750 ล้านแต่ BHQ มีกำลังอยู่ 35,000 กว่านาย ครับ 1,000 ล้าน$โอ้ฮะ เรียกว่าเงินจีนเทานี่แหละ งบประมาณ นั่นแหละก็ตัดบ่อนไว้เรื่อยๆ มันก็จะตายของมันเอง ดูเครื่องแต่งกายรู้เลยว่าสวยงามมาก อ่ะ เครื่องเขาครบหมด มืออาชีพอ่ะ แต่ถ้ มืออาชีพ เห็นดูปั๊บเนี่ยคนละประเภทนี่ ครับ แล้วพวกนี้จะคุมพวกไอ้เยอะประชาชนออกมาเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังแล้วเห็นการแต่งกายเนี่ยรู้เลยว่ามันจะเสื้อผ้าใหม่เครื่องแต่งกายใหม่หมด ได้รับการดูแลอย่างดี ไม่ใช่คนที่อยู่ในพื้นที่ ดังนั้นเนี่ยบางทีเราก็บอกว่าคนกัมพูชาไม่ใช่ศัตรูของเราทั้งหมดหรอก ครับ แต่เป็นมาจากคุณเซนโดยตรง ดังนั้นคนที่เป็นทหารไม่แต่ยืนพื้นที่ที่แนวหน้าเลยนะเขาก็คุยกับทหารไทยนะครับ แต่ไอ้ที่มันเล่นวุ่นวายเนี่ยคือ BHQ และตอนนี้เมื่อเกิดการสงครามกันแล้วเนี่ย ครั โอบ เคเราก็ไม่ไว้ใจกันแล้วโอเคเราเข้าใจ แต่ไม่ว่าไงก็ตามเนี่ยเราก็เห็นว่าจุดอ่อนเนี่ยของคุณเซนก็คือเขามีคนที่อยู่กับเขาเนี่ยน้อยมาก ครับ แต่คนอื่นไม่มีอำนาจน้อยแต่มีอำนาจ ซึ่งมันก็เปราะไงมันสามารถหักได้อันนั้นเราก็ช่วยทำให้แรงงานที่มาอยู่ในประเทศไทยเข้าใจเสียเขาจะได้บอกญาติพี่น้องเขาว่าคุณเซนเป็นยังไง อีกสักพักก็แตกกันอยู่ข้างใน ให้ตาสว่าง ใช่ นะครับแล้วอย่างนี้จุดเปลี่ยนที่จะทำให้บัลลังก์ของคุณเซนสั่นคลอนอาจารย์สุริบอกว่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะ ก็ทุกอย่างฮะหนึ่งเศรษฐกิจมันก็วิกฤตอยู่แล้วตอนนี้ มันใกล้จะถึงจุด ฮะมันใกล้แล้วเขาถึงดิ้น อืม แต่ที่เขาอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือเขาใช้พระเดชอย่างเดียวเลย คุณเซนเป็นนายก 38 ปีอะถ้าเป็นคนอื่นประเทศกัมพูชาน่าจะเจริญนะ อันนี้คุณเป็นมา 38 ปีเนี่ยคนมันยังจนอยู่ใช่ไหม แต่ตระกูลคุณนี่รวยทุกวันใช่ไหมฮะ แล้วเพราะนั้นแล้วถ้าคุณกลายเป็นคนเขมร ครับ จะรักคุณเซนไหมล่ะ เพราะตัวเองยังลำบากอยู่เลยอ่ะชาวบ้านยังอดมื้อกินมื้อ เขาไม่รักอยู่แล้วแต่คุณพูดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ นั่นแหละ พูดไม่ได้ คือชีวิตที่เป็นจริงนะครับ แล้วยิ่งแรงงานเนี่ยมันแล้วก็การค้ามันก็ไม่ปกติใช่ไหมครับ แล้วก็โลกกำลังล้อมเขากับการค้าสงครามการค้า ครับ สิทธิพิเศษทางการค้าอเมริกานี่หายไปเนี่ยมันคือเงินเป็นหมื่นล้าน$สหรัฐนะฮะ ครับ ที่มันหายไป อ่า นะครับ อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ว่ามันสั่นคลอน ครับ แล้วชายแดนปิดท่องเที่ยวอีกล่ะ ท่อ แล้ ง วตอน เที่ย นี้ ว พอปิดปั๊บเนี่ยเงินสำรองระหว่างประเทศจะหายนะ ใช่ ค่อย เงินตราต่างประเทศไม่ได้เข้าไง ครับ พอไม่ได้เข้ามันจะลดลงเรื่อยๆเพราะเขาเป็นหนี้จีนเขาต้องใช้หนี้เห็นไหมมันจะหลายเรื่องปนกัน แล้วตอนนี้คือผมบอกได้อย่างหนึ่งนะครับ ครับ คนที่ทำอะไรเงียบๆอยู่ทุกวันนี้ แล้วเขากำลังกดดันฮุนเซนอยู่ก็คือจีน แต่เขาไม่โฉงฉางออกมา ครับ เขาให้เป็นบทบาทของอาเซียนที่ดูแลซึ่งกันและกันซะ ครับ เพราะว่าจีนเนี่ยการทูตของจีนนี่มีศิลปะนะฮะไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์เป็นพ่อค้าไปตีหัวเอานะฮะจีนเนี่ยเขาอยากอาเซียนเนี่ยเขาต้องครบทั้ง 10 ประเทศ ครับ นะครับถึงเขาเคยใช้ประโยชน์จากฮุนเซน แต่ทุกวันนี้มันมีเวลแอนด์โรดแล้วเนี่ยเขาต้องครบอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ ครับ เพราะฉะนั้นจีนไม่เลือกใครอยู่แล้ว แต่อันไหนที่มันเป็นอุปสรรค จีนจะช่วยในการทำให้มันไม่เป็น อ๋อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเขาก็เลยไปเชิดชูบทบาทของอันวาอิบราฮิมทั้งที่บทบาทของประธานอาเซียนเนี่ยไม่ได้มี power อะไรนะครับทำได้อย่างมากก็คือไม่เชิญประเทศนี้มาร่วมประชุม ครับ เท่านั้นเองนะฮะก็แค่นั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้เห็นไหมเขาเริ่มเป็นกระบวน เพราะว่าอาเซียนเนี่ยก็ผูกกันนะ ครั ฮะ บ แล้วก็ไปกดฮุนเซน อืม แล้วฮุนเซนก็ถูกจีนกดมาอีกทีหนึ่งแล้วผมบอกได้เลยว่าเห็นไหมเราจะเห็นพรรคหนึ่งที่ไปเชิดชูให้โดนัลด์ทรัมป์อยากให้เป็นสันติภาพโนเบล สา ใช่ ขา ไหม สันติภาพ เห็นไหมก็คือแค่สร้างข่าวเฉยๆบทจริงๆนะเอาไปสินะขาลอยเลยนะ ถ้าไปหาอเมริกานะฮ ไม่มีอะไรเหลือเลย เรียบร้อยเลย แล้ว เขาอวย ไปเร็วกว่าเดิมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราประเมินถ้าให้ผมประเมิน ครั ต บ อนนี้นะฮุนเซนไม่กล้าลุย อืม นะครับได้แต่ยุแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เรานี่ยิงก่อน แค่นั้นนะครับของหนักเนี่ยเขาไม่กล้าอยู่แล้ว เพราะถ้าของหนักเนี่ยมันมีดวงตาสวรรค์เยอะแยะมากมายดาวเทียมพวกเนี้ยเขาเรียนรู้แล้ว ครับ นะครับนั่นแหละที่ผมถึงบอกว่าเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์เคลื่อนมาไงเนี่ย
อย่าไปกลัว ครับครับ มันคนละชั้น แล้วอย่างนี้ไอ้ความเคลื่อนไหวต่างแดนอย่างสมรังสีเองอยู่ต่างประเทศลี้ภัยอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็ก่อนหน้าก็ปล่อยคลิปมานะปลุกระดมให้คนกัมพูชาลุกฮือขึ้นมาเหมือนกับเนปาล ไม่ โมเดล ไม่ เด ง่าย นซี ไม่ง่ายเขาซิงเกิลเกตเวย์ก็คุมหมด เพราะว่าสมมติต้องปล่อยผ่านสื่อใช่ไหมสื่อออนไลน์ ซึ่งคนกัมพูชาไม่เห็นหรอกต้องมาทำงานประเทศไทยถึงจะเห็นนั่นคือประเด็นอันนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะไปสร้างปัญหาอยู่ในกัมพูชามากสุดก็คือแรงงานกัมพูชาในประเทศไทย นั่นแหละเราถึงจะเปลี่ยนแปลงระบอบฮุนเซนได้ เงื่อนไขตรงนั้น แล้วก็โอเค สมมุติว่ามีเรื่องที่หนองจานเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าเอาหนองยาแก้วดีกว่า ที่เขาเข้ามาเนี่ยลองดูซิว่าที่อาจารย์บอกว่าจับนู่นจับนี่บ้างนะผมเรียนอย่างนี้ว่าอย่าไปคิดว่าเป็นผู้ชุมนุมในประเทศ เพราะผู้ชุมนุมในประเทศคุณต้องระวังนะครับแต่นี่เขาบุกรุกเข้ามานะครับข้ามเขตแดนเข้ามาดังนั้นเนี่ยคุณสามารถจะใช้กำลังได้แต่ไม่ใช่ทหารนะต้องเป็นตำรวจควบคุมฝูงชนก็แล้วแต่เป็นตำรวจกันแล้วกันเพื่อที่จะดำเนินการเรื่องของการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายดำเนินการตามกฎหมายจับมาให้ได้แล้วถ้าจับได้แล้วก็มีข้อมูลว่าคุณเป็นทหารหรือเปล่าหรือว่าเขาคุณได้รับการจัดตั้งมาไหมอะไรต่างเนี่ยถ้าเขาพูดออกมาเนี่ยเป็นข้อมูลที่เราจะไปฟ้องได้ ทั้งหมดเนี่ยดังนั้นผมก็เลยบอกว่าดำเนินการได้เลยอย่าไปเกรงใจไอ้ตรงที่บ้านหนองยะแก้วเนี่ยเหมาะเลยเพราะน้องจานเนี่ยยังไม่ต้องรีบเพราะน้องจานเขาอยู่มานานแล้วหนองยะแก้วเป็นการตั้งใจก็จับแล้วก็มาเดินเหมือนกันพอดำเนินคดีปั๊บเนี่ยมันจะมีข้อมูลเปิดออกมา แล้วก็ขยายผลพอขยายผลปั๊บเนี่ยทางกัมพูชาจะพูดอะไรไม่ออกแล้วจะเป็นความชอบธรรมที่เราบอกว่าคุณเล่นเรื่องนี้อีกแล้วทำไปมากๆหลายๆเรื่องเนี่ยที่ว่าเนี่ยเราก็หวังว่าฮุนเซนจะคิดได้แล้วก็จะยอมจบแต่ถ้าไม่จบก็ว่ากันอย่างที่ผมว่าก็ต้องเล่นกันแล้วเหมือนเขาก็ไม่ยอมเขาก็พยายามที่จะผลักดันแล้วก็ระดมมวลชนมายั่วยุเราตลอดคือตอนนี้เขาต้องการก็มันอยู่ในโหมดบิดาสันติภาพนะครับเพราะนั้นมันก็ต้องมีตัวประกอบที่ต้องไปทำลายสันติภาพบ้านเขาเขาถึงจะเอามาอ้างได้นะครับนั่นแหละคือสาเหตุที่ยั่วยุก็คืออันนั้นแต่ทีนี้ถ้ายั่วยุเราเห็นฉากนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ทำนะครับถ้าเขายิงมาน่ะคุณก็ไม่ใช่บิดาสันติภาพแล้วใช่ไหมนั่นแหละเขาประเมินดูแล้วว่าถ้าเขาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับไปเร็วกว่าเดิมนะครับไม่เกี่ยวกับยีนโครโมโซมของวงศ์ตระกูลแล้วนะฮะก็คือที่ไล่เรียงให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่าเสียพี่ชายไป2 คนห่างกัน2 ปีนี่แหละนะครับก็คนที่ก่อนฮุนเซนเนี่ยอายุมากกว่าฮุนเซนแค่ปีเดียวไปแล้วตอนนี้นับอีก2 ปีอีก2 ปีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าสุขภาพจิตไม่ดีก็เหลือ2 อาทิตย์เร็วกว่านั้นอีกหรือถ้าฮุนเซนยิงมาเนี่ย2 วัน2 วันแล้วตอนนี้เองเนี่ยอาจารย์ทรงฤทธิ์มีข้อมูลวงในเยอะนะเสโนครับตอนนี้ฮุนเซนเขาสภาพจิตใจเขากินได้นอนหลับปกติดีไหมไม่ละครับไม่ละฮะฟุ้งซ่านนะฮะแล้วก็ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือว่า1เขาสบายใจได้ก็เพราะว่าที่มั่นของเขาเนี่ยเซฟเฮาส์ของเขาเนี่ยนะฮะที่เขาเรียกว่าตาขมเมาเนี่ยมันอยู่ในเขตจังหวัดกันดารนะฮะตาขมเมาเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นฐานของพวกเขาเลยนะครับเหมือนถ้านึกไม่ออกเหมือนไข่ดาวฮะบ้านเขาจะอยู่เป็นไข่แดงรอบๆเขาเนี่ยไข่ขาวเนี่ยนั่นแหละคือ BHQ ไม่มีใครเจาะเข้าไปตรงนั้นได้เคยเห็นไหมล่ะขี่รถไฟฟ้าคันเล็กๆเนี่ยไปตรวจผลทุกเช้าแล้วก็ทหาร 30,000 กว่าคน 35,000 กว่านายที่อยู่ใน BHQ เนี่ยก็เขากับลูกชายอีก2 คนเป็นคนคัดเลือกเองเพื่อพิสูจน์ว่าจงรักภักดีกับฉันไหมนะครับแล้วก็คนที่เขาปั้นขึ้นมากับมือคือทำเรื่องที่ไม่สะอาดให้ฮุนเซนทุกเรื่องฮิงบุญเฮียงนะตอนลบครั้งแรกเนี่ยก็หายไปอยู่เป็น2 อาทิตย์อยู่นะครับอาจจะซุ่มเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าเพื่อที่จะสร้างประเด็นว่าเดี๋ยวให้คนลืมไปก่อนนะคะ2 สัปดาห์ก็ออกมาแล้วเห็นไหมนายทหารเรายังอยู่นะนี่คือมันเป็นตระกูลหุ่นการละครในทุกพอร์ตทุกฉากนะครับแล้วทุกวันนี้ถ้ามอนิเตอร์ดูนะครับมันจะเป็นฉากที่ว่าทหารกลับบ้านแล้วตอนนี้ไปดูเลยจะมีคลิปทหารกลับบ้านถ่ายทำเหมือนละครเลยนะฮะผัวเมียเจอหน้ากันแล้วลูกวิ่งไปกอดพ่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆมันคือทหารที่ไม่ใช่ออกรบนะฮะนั่นแหละมันจะมีอันที่มันออกมาเยอะมากแต่ถ้าอยากจะเช็คว่าเสียไปเยอะไหมเนี่ยต้องเช็คจากธนาคารทำไมครับ
เขารณรงค์ให้ธนาคารเนี่ยปลดหนี้ให้ทหารที่เสียชีวิตนะเนี่ยแหละลองใช้เครือข่ายธนาคารดูว่ามีการปลดหนี้ไปแล้วกี่พันราย แล้วเขายอมรับเหรอครับหมายถึงอาจารย์ ก็แล้วแต่ธนาคารไงฮะบางทีอาจจะปลดหนี้บางทีอาจจะปลอดดอกเบี้ย ครับ บางทีอาจจะให้ขยายเวลาผ่อนคืนอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าถ้าเราไปดูสถิติของธนาคารนะฮะคือปกติธนาคารพวกเนี้ยเวลาเขาทำเรื่องพวกเนี้ยมันไม่ได้ทำเงียบๆนะคุณไก่ต้องประกาศว่าเรายกหนี้ให้แล้วกี่ตระกูลกี่ครอบครัวอะไรพวกนี้นะนั่นแหละคือตัวเลขทหารที่ไม่อยู่แล้ว แต่มันไม่กระเทือนไงคนกัมพูชาเขาไม่ได้สื่อสารกัน มันเป็นเรื่องภายใน ครับ ใช่ไหม คน แต่ ไม่ ละคน รู้ เป็นแต่ละคนไป ลอง แล้วเขา เช็คเข้าไป ขอ ใน แค่นั้นน่ะ ครับ เช็คเข้าไปในเว็บไซต์ธนาคาร ก็จะเห็นตัวเลขเลยนะแต่บางทีเขาก็ไม่ได้สื่อสารกันเอง แต่คนกัมพูชาไม่หรอก ไม่ทราบ เขาโดนล็อกหมดนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อนะครับ ว่าจะต่างอาจารย์ทรงฤทธิ์หนึ่งว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาไม่มีทางไป แล้วจะทำให้คุณเซนเขาอยู่รอดได้ยังไง ถ้าก็อยู่ไปอย่างนี้เขาก็ตายเหมือนกัน ครับ ดังนั้นต้องทำอะไรสักอย่าง ผมยังเชื่อว่าปืนอาจจะไม่ใช่ปืนใหญ่นะแต่ถ้ายิงอะไรสักอย่างให้มันมีเหตุ แล้วก็ขอจบเร็วๆเพื่อเขาไม่สูญเสียมากกว่านี้ ครับ วันสองวันก็ยังดีผมยังเชื่อว่าอย่างนั้นนะ อย่างนั้นนะแล้วณตอนนี้เองเนี่ยอยากให้เสนงประเมินถึงท่าทีกองทัพ การที่เขาอดทนอดกลั้นหรือบางครั้งเมื่อก่อนเห็นผบ.กองกำลังบูรพาหรือไม่แน่ใจที่เขามีความรู้สึกอัดอั้นอึดอัดอยู่ในใจ คือถ้าบอกว่าทหารพร้อมทุกสถานการณ์พร้อมตลอด คือมันมีความอึดอัดอยู่อะครับสำหรับทหารที่อยู่ชายแดนนะฮะ คือปกติเวลาอันนี้ก็ดูในนิยายจีนก็ได้ ไม่ใช่ผู้สาวดานจีนก็ได้ว่าเราเวลาทำการรบเนี่ยเราต้องไม่มีอารมณ์ ครับ คุณอย่าสร้างอารมณ์ อย่าแสดงเป็นจุดมันเป็นจุดอ่อน อืม แล้วเขาก็จะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ เช่น มาร้องด่าท้าทายหน้าค่าย โมโหออกไปปั๊บแพ้ทุกทีดังนั้นคุณต้องไม่มีอารมณ์เป็นทหารต้องไม่มีอารมณ์นะครับแต่วิธีการเนี่ยเขาอาจจะพูดเฉยๆว่าทำไมไม่ทำอะไรสักที อืม ไอ้ที่มันจะจบยังไง เออ แต่ถ้าบอกอย่างที่ผมเรียนก็เหมือนกับว่าที่ผู้ว่าสระแก้วจบวันที่ 10เนี่ย ครับ วันที่ 10 ก็คือเริ่มดำเนินการทางกฎหมาย ใครอยู่ตรงไหนจับช่วงจดชื่อ แล้วอาจจะต้องมีการฟ้องศาลอะไรก็ว่ากันไป แต่มันมีจุดจบไงก็เหมือนก็ได้เรียนว่าไอ้แผนสันติภาพก็ต้องมีจุดจบว่าจบวันที่เท่าไหร่เริ่มวันที่เท่าไหร่จบวันที่เท่าไหร่เพื่อเป็นการบีบให้สถานการณ์มันอยู่ในการควบคุมของเราไม่ใช่ฝ่ายกัมพูชาขอแค่นั้น แล้วมันก็จะเลยว่าจะจบยังไงไอ้อึดอัดก็จะเลิกอึดอัดไอ้ที่มาบอกว่าเรื่องเศรษฐกิจเราต้องเปิดด่านแล้วก็จะเลิกพูดบอกอีกเดือนเดียวก็จบแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราจัดซัพพลายเออร์ใหม่จัดลูกค้าใหม่ แต่ถ้าประชุมไปเรื่อยๆเดี๋ยวประชุม GVC แล้ว RBC JVC กลับไป GVC ใหม่ไปอีก 4-5 เดือนไม่ไหวเหมือนกัน ครับ ใช่ไหมแล้วก็ยิ่งนานเท่าไหร่มีโอกาสที่เราจะพลาดดังนั้นเนี่ยการยื่นเรียกว่าบี้กัมพูชาเนี่ยมึงจริงจำเป็น นะแล้วไอ้การที่บี้เนี่ยเสนงบอกว่าเราต้องทำอะไรยกระดับอะไรเพิ่มเติมมากขึ้น ไม่ต้องมากก็ตอนนี้มันทุกอย่างคุมหมดแล้วเหลือแต่ว่าไอ้เส้นตายไงบอกเส้นตายไปแค่นั้นเองบอกเอายังจะได้จบพอทีจะได้มาทำมากินกันมีสภาพปกติสำคัญที่สุดทุกคนพูดเหมือนกันหมดทั่วโลกนะทุกเหตุการณ์ก็คือว่าประชาชนจะได้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ตอนนี้ไม่ปลอดภัย เพราะคุณกำลังคุมเชิงกันอยู่เผชิญหน้ากันอยู่ ไม่มีความปลอดภัย ประชาชนต้องการกลับบ้านด้วยความปลอดภัย100,000 กว่าคนใช่ไหมทั้งสองฝ่ายต้องกลับบ้านด้วยความปลอดภัย คือไม่มีกองกำลังเผชิญหน้าอยู่ เมื่อไหร่จะเกิดเราก็บี้เข้าไป แล้วก็บอกทั่วโลกเลยว่านี่100,000 กว่าคนเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะแล้วนี่เขาจะย้ายอีกแล้วไอ้อพยพไปแล้วกัมพูชาเพื่อเตรียมรบอีกใช่ไหมก็บอกเลยกัมพูชาอีกคนก็มาบวกเข้าไปแล้วบอกเราต้องการให้ชาวกัมพูชาและชาวไทยกลับบ้านอยู่ด้วยการสันติสุขเอาให้ได้ พูดคำนี้บ่อยๆโอ้ทั้งโลกเขาก็จะสรรเสริญพอสรรเสริญเสร็จคุณเซนไปไม่เป็นเราต้องเรื่องบทดีครับ ครับแล้วเกิดถามอีกเรื่องหนึ่งเสนงอย่างนี้คนในพื้นที่เองตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจะต้องแนะนำยังไงเราจะต้องบอกเขายังไงดีเพราะตอนนี้เขาก็รู้สึกผวาเหมือนกันนะไม่รู้จะวันดีคืนดีจะตู้มอีกเมื่อไหร่ ช่วงนี้ยังครับจนกว่าจะมีไอ้ที่ว่าแผนสันติภาพเนี่ยแหละก็คือเอากองกำลังย้ายออกไป ถ้ายังไม่ย้ายเนี่ยตอนนี้เขาจะบอกว่าจะมีการคุย GPC รอบที่แล้วอาวุธหนักเข้าไปใช่ไหมมันยังไม่หมดหรอกอย่างน้อยๆฐานช่างเนี่ยยังอยู่ก็วางระเบิดได้ไงกูต้องเอาพวกนี้ออกไปเมื่อไหร่ก็คือต้องแผนสันติภาพต้องบอกไงมันถึงจะจบแล้วประชาชนก็จะรู้แล้วมันงานนี้จบเมื่อไหร่ฐานรู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ครับเนี่ยนี่อาจารย์ธงฤทธิ์ครับคือเมื่อวานนี้ฮุนเซนเขาโพสต์ Facebook ส่วนตัวด้วยครับบอกว่ารำลึกครบรอบ 27 ปีเหตุรอบสังหารที่จังหวัดเสียมราษฎร์เมื่อปี 2541 โดยระบุว่าหากวันนั้นตนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บกัมพูชาคงไม่มีสันติภาพและการพัฒนาเช่นปัจจุบัน เพราะเจ้าของนโยบาย Win-Win Policy จะหายไปไอ้นโยบาย Win-Win Policy เนี่ยของคุณเซนคืออะไรแล้วอะไรคือผลงานเชิงประจักษ์ของนโยบายนี้ครับ ไม่มี ไม่มี ก็คนกัมพูชายังยากจนอยู่คุณมันก็ได้แค่โฆษณานะฮะ
ได้แต่โฆษณา แล้วก็จริงๆ คนที่พยายามรอบสังหารฮุนเซนก็คือพรรคเดียวกันที่ขัดแย้งกันฮุนเซนนี่คือหักหลังคนอื่นมาทั้งชีวิต ครับ แต่ฮุนเซนจะไม่ยอมให้คนอื่นหักหลังตัวเอง โจโฉใช่ไหมโจโฉ ก็ไม่อยากให้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ไม่อยากจะยกให้ขนาดนั้น โจโฉเขายิ่งใหญ่นะ อย่ามาเทียบกัน อย่าเทียบอันนี้ก็แค่นักเลงหัวไม้ขี้ขโมยคนหนึ่งฮะที่ยกตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่แตงหวานแตงหวานที่สอง แตงหวาน อย่างนั้นก็แล้วกันนะฮะมันไม่มีอะไรหรอกฮะก็คือหนึ่งเขาพูดยังไงก็ได้ เพราะสื่อมันอยู่ในมือ ก็ลองให้มีคอลัมนิสต์เสรีดูสิด่าถึงคนเงา ซึ่งไม่มีทางเกิด ไม่มีทาง กัม ครับ พูชา ไม่มีฮะไม่มีแล้วก็คนที่รอบยิงเขาก็คือคนที่อยู่พรรคเดียวกันนะฮะแล้วก็ถูกหักหลังกันนี่แหละนะครับ ก็จริงๆมันมีเรื่องซับซ้อนมากกว่านั้นที่ผมบอกว่าคือมันมีหอกข้างแคร่ของอยู่รอบๆฮุนเซนเนี่ยเยอะมาก ครับ แต่เขาก็แค่ได้แค่ถือหอกตอนนี้ แต่ไม่แทงไม่ทิ่มแทง แต่ถ้าฮุนเซนเป็นอะไรไปเนี่ยนั่นแหละฮะจะทิ่มแทงตระกูลฮุนเซนทั้งหมดเลยนะครับนายทหารที่เก่งกว่าฮุนเซนก็มีนะครับแล้วก็เขาก็ถูกหักหลังมาหลายคนนะครับลึกๆแล้วเนี่ยอย่างเตียบันก็ไม่พอใจอยู่แล้วนะครับแต่ก็เนื่องจากว่าเตียบันเนี่ยเอาเข้าจริงๆเขาไม่ใช่คนเขมรเขาเป็นคนไทยก่อกงนะครับแต่ที่เขาเลือกเป็นเขมรเพราะเขาได้เป็น รองนายกเป็นรัฐมนตรีนะฮะเกาะกงก็จริงๆเนี่ยสมัยก่อนเราก็เรียกเกาะโค้งนะฮะในภาษาบ้านเราประจันตคามคีรีเขตเนี่ยนะฮะก็นั่นแหละคนไทยเกาะกงทั้งนั้นแหละฮะก็จะพูดสำเนียงแบบคนตราดเท่านั้นนะฮะแต่อยู่มาวันหนึ่งเขาได้เป็นรองนายกนะฮะและเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอะไรเนี่ยแล้วอยากมาอยู่เมืองไทยไหมล่ะ ก็ต้องอยู่ที่นั่น ก็ นั่นแหละครับก็ต่อมาถึงลูกทุกวันนี้อำนาจในกัมพูชาเนี่ยมันอยู่ได้ก็คือการประนีประนอมในอำนาจระหว่างกัน แล้วก็จำยอมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอารุ่นลูกก็ได้เป็นครบทุกคนใช่ไหมครับเอารุ่นพ่อเดี๋ยวก็ตายไปเอาลูกเราเป็นแล้วนะก็ ส่งต่อกัน ทำให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปซะอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าเมื่อฮุนเซนไม่อยู่เนี่ยคนที่ถูกฮุนเซนปลดไปก่อนหน้านั้นหลายร้อยนายซึ่งเป็นระดับนายพลล้วนๆนะครับแล้วลบเก่งกว่าฮุนเซนก็มีนะฮะแต่ยังไม่เฉลยว่าใครเดี๋ยวฮุนเซนไปกำจัดเขาก่อน นะฮะรอวันให้เขาทิ่มแทงฮุนเซนเองนะครับคือประวัติศาสตร์ในกัมพูชาเนี่ยนะฮะการแย่งชิงอำนาจเนี่ยไม่มีการยอมกันนะฮะต้องกำจัดให้สิ้นซากนี่แหละการอพยพมาอยู่หนองจานก็ด้วยเหตุนั้นจะกำจัดเขมรแดงให้สิ้นซาก ถอนรากถอนโคน ใช่ครับใช่ครับแต่นี่คือบ้านเราเนี่ยเราเพิ่งเปิดประตูให้เขาอยู่พึ่งพิงนะฮะเห็นไหมหนองจานเนี่ยก็ลองนึกอย่างนี้ถ้าเขาเกิดเมื่อปี 2522ทุกวันนี้เขาอายุเท่าไหร่46 ครับ แล้วเขาจะคิดว่าหนองจานเป็นบ้านเขาไหม ก็ต้องคิดว่าเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เกิด แล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่ เป็นของใคร ของใครใช่ไหมฮะนั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งพวกนี้นะครับไหนๆท่านศรีหศักดิ์ก็จะไปแล้วเนี่ยก็พูดให้ละเอียดเลย ครับ เรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็เรื่องเขตแดนเนี่ยมันทวิภาคีเนี่ยมันเป็นสากลอยู่แล้วในเรื่องพวกนี้ แล้วสิ่งที่ฮุนเซนกำลังสร้างกำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันพยายามฝ่าฝืนในหลักการเรื่องพวกนี้ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีบารมีเป็นวีรบุรุษแห่งชาติ อันนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือ แสดงเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ใฝ่สันติ ไม่เป็นไปตามกฎบัตรของอาเซียน ละเมิด ไม่เป็นไปตามกฎบัตรสหประชาชาติ ครับ และท่านเสียสารนี่ก็เอาเรื่องทั้งหลายแหละที่เราบอกเราหยุดยิงแล้วทำไมคุณนึกเพิ่มเติมกำลังมายุ่ยยาอะไรใส่ให้หมดเลย เพื่อที่จะรู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอฮุนเซนเขาพลาดรอบนี้นะไม่ว่าจะพลาดแบบว่ายอมเอง หรือว่ามีการประทะแล้วคุณก็แพ้อีกอะไรต่างๆหรือไปอยู่ในสิ่งไม่สำเร็จก็ตามเนี่ยคนที่จะกำจัดเนี่ยนะอาจจะไม่ใช่คนที่อยู่รอบๆที่ว่าไปถือหอกนะเพราะในประวัติศาสตร์ของการเมืองโลกเนี่ยมักจะเป็นรปภของคุณนั่นแหละ ใกล้ตัวแหละคนใกล้ตั เอ้าว ไปดูอินทิราคันทีไงนั่นแหละคนอยู่ข้างหลังข้างๆนั่นแหละเพราะผู้นี้คือถือวุฒิคนที่ถือวุฒิอยู่ใกล้คุณนั่นแหละจะกำจัดคุณกำลังที่คุณถือไว้แล้วแข็งแรงที่สุดนะจะใกล้คุณที่สุดนี่ผมพูดให้ท่านบุญเซนระวังนะ เนี่ย ท่านบุญเซนจะได้จัดการ BHQ นะ เซนโอพูดแบบนี้แล้วจะบอกว่าเนี่ยคุณเซนเขาติดตามรายการ นั่นนะครับ เา คุณต้องระวัง BHQ นะ ที่ระแวงเลยนะเขาไป นั่นแหละ กำจัด
ถ้าหา BHQ ขึ้นมาทำไง นั่นแหละครับนั่นแหละสนุกครับ เป้าหมายแรกก็ยิงบนเฮียง เป้าหมายแรกเลยที่อาจารย์บอก ยิงบนเฮียง ก่อนเลย ไอ้เราเขาเลี้ยงกันมานะครับเขาเลี้ยงกันมาก็ฮุนเซนเนี่ยเขาสกรีนแล้วก็เอาอย่างนี้นะฮะเขาผ่านชีวิตมาเนี่ยเขาเห็นทุกวิถีของการแย่งชิงอำนาจ ครับ นะครับเขาเห็นการสร้างชาตินิยมแบบเจ้าสีหนุ อืม นะครับเขาเห็นการใช้กำลังทหารแบบลอนดอนในบทขยี้คนอื่น แล้วเขาเห็นการทรมานคนทำให้คนตายเป็นล้านแบบเขมรแดง ครับ นั่นแหละฮะ3 อย่างนี้อยู่ในตัวฮุนเซน เก่งไหม ครบเลยนะ เก่งไหมล่ะ ที่สุดเลยครับ นั่นแหละครับนั่นแหละก็คือผมถึงบอกไงว่าคนนี้ไม่มีมาตรฐานอันใดทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยเพื่ออำนาจ อาจารย์ทรงฤทธิ์เองเนี่ยเหมือนกับรู้ในเนื้อแท้ของคุณเซนเลย ทีเนี้ยผมก็อยากถามแบบตรงๆเลยเหมือนกันว่าอาจารย์มองว่าที่สุดแล้วจุดจบของคุณเซนคืออะไรฮะในชีวิตของเขา ก็ตาย จะตายแบบ อันนี้ทุกคนรู้ รู้ว่าตาย ทุกคนรู้ แต่จะตายแบบสงบสุข หรือว่าตายแบบทุรนทุราย มันก็อยู่ที่เขาเลือก เขายังเลือกได้ใช่ไหม เลือกได้ถ้าเปิดศึกเนี่ยก็คือก็อย่างที่ผมบอกฮะ ไปเร็ว ก็คือถ้าเอาแบบยีนที่เป็นกันมาเนี่ย ครับ พี่ก็ไปแล้วใช่ไหมพี่ไปในวัย 74 ตอนนี้ฮุนเซน 73 เล็กปีหนึ่ง นะฮะเนี่ยถ้าเอาตามยีนนะแล้วทีนี้ถ้าตอนนี้ฮุนเซนมีโรคเบาหวาน ครับ นะครับมีภาวะหัวใจเต้นไม่ปกติมีปัญหาโรคปอดเพราะสูบบุหรี่จัดนะครับแล้วก็เป็นโควิด2 รอบแล้วคนในวัย 70 กว่าถ้าฉีดวัคซีนไม่รู้กี่เข็มอะ ครับ มันตั้งเอฟเฟกต์อยู่แล้ว แล้วมันเป็นวัคซีนซึ่งไม่ใช่วัคซีน ที่ดีนะ นั่นแหละฮะก็เราจะเห็นไหมสังเกตไหมล่ะเขาเดินก็จะต้อแตะนั่นแหละแค่เดินสะดุดพรมก็ล้มหัวทิ่มแล้วนะครับขึ้นรถเองไม่ได้ลงรถเองไม่ได้ขึ้นฮอไม่ได้มีแต่คน ไอ้ที่เราเห็นถ่ายออกมาน่ะมันเป็นแค่ช็อตสั้นๆ ครับไปตีกอล์ฟอะไร ไปตีกอล์ฟก็เหมือนเด็ก าแฟ ถือไม้เอามาเขี่ยลูกเล่นเฉยๆแต่มันก็โฮอินวันเพราะมันรีโมทคอนโทรลโดยหุ่นมานาให้นี่แหละก็ถ่ายทำกันไป ครับ นะครับก็หลอกได้เฉพาะคนในกัมพูชานั่นแหละเพราะคุณปิดหูปิดตาเข้า100% ครับ นะครับแล้วก็ใช้ทุกกลไกที่จะระแวดระวัง แล้วก็ BHQ เนี่ยที่ผมบอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่เอาออกมาข้างนอกหรอกไม่ได้อยู่มาแนวประชิดกับไทย ไม่ได้ไปอยู่ในป่าในชายแดน เขาเป็นไข่ขาวต้องรอบไข่แดง ขนาดอยู่ในเมือง แต่ว่าเราเคยรับมาละ4 ของร้อย ก็แค่นั้นแหละฮะก็ส่วนใหญ่ก็คือมาใช้โดรน ครับ เพราะว่าทหารเขมรแดงที่อยู่ตะเข็บชายแดนกับไทยใช้ไม่เป็นเห็นคลิปไหมเขามาสอนกันใช้ระเบิดนั่นแหละ วางระเบิด ก็ป นะ ระ ครับ มาณ พูดนักเขมรแดง ฮะ เขมรแดง เขมรแดงเคยใช้แต่รุ่นของจีนไง เรามาสอนมาเทรนกันห ต น่ อ อน ย นี้พวกนี้เขาทันสมัยกว่า เพราะเขามีข้าวของครบ ครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าตัวของกัมพูชาเองเนี่ยศักดิ์ขีดความสามารถทางทหารไม่เท่าไหร่หรอก แต่หลักนี้ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ที่ฮุนเซน ครับครับ ว่าจะมีทางเลือกยังไง อ่าๆ นะครับแต่ในความเป็นผมเนี่ยผมยังไม่เห็นว่าฮุนเซนจะไปได้ไกล ครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการสร้างศัตรูไว้เยอะ อืม ๆสุดท้ายเนี่ยเมื่อบารมีลดเมื่อไหร่ตอนนี้กำลังสร้างเรื่องทำให้บารมีลด พอบารมีลดปั๊บเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ ครับ ธรรมชาติมัน เออ จะลดขนาดไหนแค่นั้นเอง ครับครับ ใช่ไหมครับ ที่อยากให้เซนหนกทิ้งท้ายหน่อยครับว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์การสู้รบอีกครั้งจริงๆเนี่ยสิ่งที่คุณเซนต้องการทำมันจะเกิดอะไรขึ้นตามแนวชายแดนนะครับอาจจะไม่ได้แค่อีสานใต้ มันจะมาถึงพื้นที่ตะวันออกสระแก้วจันทบุรีตราดด้วยไหมครับ คือตอนนี้มันทำยังไงก็ได้ให้มันเหมือนว่าเป็นการรบใหญ่ คือถ้าเป็นรบเล็กเนี่ยไม่มีใครก็สนใจ ครับ ถ้าเป็นรบใหญ่อีกรอบแต่ว่าไม่นาน อืม เพื่อว่าจะได้รีบมาเรียกว่าปะทะตอน7 โมงเช้าเนี่ยเที่ยงส่งไป UNC แล้ว อ๋อ เอกสารไปแล้ว ไม่ เพื่อจะบอกว่าหยุดนะบอกให้ช่วยหยุดหน่อย ครับ ประเทศไทยลุกลามอะไรก็ว่านไป ครับ ทาง UNC เขาก็จะมีมติเรียกประชุมด่วนใช่ไหมไทยก็อาจจะหยุดอะไรเงี้ย ครับ อันนี้ก็ว่าเขาก็ประสบความสำเร็จแล้ว คือคนของเขาเนี่ยจะเสียชีวิตเท่าไหร่เขาไม่สนใจ ครับครับ ก็สนใจแต่ว่าเขาจะรักษาบัลลังก์ไว้แค่ไหนได้ยังไง ดังนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเขาจะไม่ตัดสินใจตามหลักเหตุผล หรือหลักมนุษยธรรม ครับ เขาตัดสินใจว่าเขาจะอยู่ในบัลลังก์ได้อย่างไร ครับคิดถึงแต่ตัวเอง ใช่ นะอาจารย์ทรงฤทธิ์ฝากไปถึงชาวบ้านหน่อยในพื้นที่หน่อยให้กำลังใจหน่อยเพราะบางทีมันเครียดนะ อย่ากังวลนะอย่ากังวลนะฮะอาวุธไม่เหลือละ นะฮะกระสุนเกลี้ยงละแล้วก็จีนคุม ครับ คืออาวุธยุทโธปกรณ์ตอนนี้นะฮะถ้าไม่รวมเพื่อรถถังที่ใช้ของเยอรมันบ้างรัสเซียบ้างอะไรพวกนี้นะฮะอเมริกันบ้างเล็กหน่อย ครับ นะครับนอกนั้นมาจากจีน อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้จีนตัดละ ตัดแล้ว ไม่ให้ อืม นะครับจริงๆเขาอยากได้โดรนนะเขามีซ้อมรบกันที่เรียกว่า
โกลเด้นดากอน ครับ อยู่นะฮะปีละครั้งเนี่ยแหละจีนเอาโดรนชนิดที่ยิงระเบิดได้มาโชว์เขาอยากได้จีนบอกว่ารอก่อนนั่นแหละแล้วก็บทบาทของจีนก็อย่างที่บอกนะฮะก็คือไว้วางใจได้ก็คือจีนครบทั้งอาเซียนไม่ได้เลือกประเทศใดประเทศหนึ่งเพราะผลประโยชน์ของจีนใหญ่โตมากในอาเซียนนี้ฮุนเซนแค่ตัวกระเจี๊ยกหนึ่งถึงไม่มีฮุนเซนก็มีคนอื่นได้จีน แต่ถ้าฮุนเซนเป็นอุปสรรค ก็ต้อง ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวบอกอันหนึ่งเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ไปเยี่ยมลูกชายของเจ้าลันนาริตที่พักฟุนเซนเทค แปลว่าอะไร แปลว่าส่งสัญญาณว่าฮุนเซนยังอย่าดื้อ เห็นไหมเปลี่ยนตัวได้คุยยังไง ก็ลูกชายของเจ้าลันนาริตเป็นสสอยู่ตอนนี้พรรคฟุนเซนเทคถึงจะมี5 ที่นั่ง แต่สามารถที่จะชนะเลือกตั้งได้ถ้าจีนเลือกเขา ใช่แค่นั้นเอง แค่นั้นเลย ดังนั้นก็เป็นสัญญาว่า จีนกำลังทำอยู่เยอะ เป็นแปลว่าฮุนเซนคุณอย่าวุ่นวาย แต่ถ้าฮุนเซนยังจะเขาก็อาจจะต้องพยายามจะวุ่นวายอยู่ดี เพราะว่าแม้นก็ไม่มีบัลลังก์อยู่เห็นไหมมันขัดแย้งในตัว คือสิ่งที่จะช่วยเขามันหมดแล้ว หรือแต่ตัวเขาเองจะตัดสินใจ และเขาต้องดิ้นทุกอย่าง ใช่ แต่เขาตัดสินใจยังไงล่ะเพราะมันเหลือตัวเลือกน้อยมาก เท่านั้นเองนี่คือปัญหาของเขา ครับทางเดินก็จะแคบลงเรื่อยๆ แคบลง เนี่ยเราคุยกันตั้งนานครับอาจารย์แล้วก็เสโดงครับเรามีสิ่งดีๆท้ายรายการนะครับวันนี้เราขอขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3 สูตรให้เลือกเลยนะครับมี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิด 1 เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว 2 เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์แรนต์และ3ครับเป็นเม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งแน่นอนว่าซิงค์เนี่ยมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และก็กระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ทรงฤทธิ์หรือว่าเสโนงเนี่ยไปออกรายการหลายๆรายการใช่ไหมนะเจ็บคอขึ้นมานะครับหรือว่าไออยากจะเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็เลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาได้เลยนะครับหาซื้อที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและก็ร้านขายยาทั่วไปไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอมอบให้กับทั้ง2 ท่านด้วยนะครับนี่นะครับ ขอบคุณครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมียาดมสมุนไพรตรามังกรทอง สูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Product ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับก็ขอมอบให้กับทั้ง2 ท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับนอกเหนือจากนั้นครับขับขี่มั่นใจไปกับแบตเตอรี่อเมรอนครับวันนี้เราต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ทนทานนะครับไฟแรงไม่ต้องดูแลรักษามีหลายรุ่นให้ใช้นะครับกับรถยนต์ทุกประเภทเลย Ameron Last Long Really Long แบตเตอรี่ Ameron แบตเตอรี่อายุยืนนะครับนี่ก็มีมามอบให้กับทั้ง2 ท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับขออนุญาตนะครับนี่ครับอาจารย์ด้วยนะครับนี่นะครับแล้วหลังจากนั้นครับก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่เบื้องหลังรายการของเรานะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยนะครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพเป็นหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้6 ลิตรระบบดิจิตอลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำนะครับทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่อยู่ท้ายรายการเบื้องหลังรายการของเรานอกเหนือจากนั้นครับมีบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้เลยที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าของ 7-Eleven และ Lotus แชมป์ของ CJ Express และ Happy Price ของ Big C ครับถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรือว่าอยากได้มีการผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเราเองก็ได้เลยอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับติดต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่าไทยดีเตอร์เจนนะครับหรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้เลยก็ได้ LINE นะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับและนอกจากนั้นเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับนะครับพูดไปเมื่อสักครู่ไปแจกให้กับทั้ง2 ท่านด้วยนะครับมีที่วางไหมฮะอาจารย์นี่หนูของแน่นเลยเยอะเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับก็มีนวัตกรรมใหม่ด้วยนะครับอยู่ด้านหน้าของผมนี่เลยครับเนี่ยฮะกับแบรนด์ Tech Dry Screen ครับ
เป็นจอเสริมสุดล้ำครับที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันเลยนะครับนะด้วยความคมชัดระดับ Full HD และเชื่อมต่อที่ง่ายที่สุดเพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาครับพกพาสะดวกด้วยนะกดเข้าไป Facebook Telo Digital แล้วก็อย่าพลาดด้วยนะฮะตอนสั่งซื้อเนี่ยใส่โค้ดด้วยนะครับ Let's Play AI ใส่โค้ดไปด้วยนะนี่ครับ Let's Play AI เพื่อรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่นะครับนี่ครับก็เป็นสินค้าเทคโนโลยีที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับและนอกจากนี้ครับรายการถกไม่เถียงเรามี Line Open Chat กันแล้วด้วยเหมือนกันนะครับชื่อว่าบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมครับก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่อบอุ่นครับสำหรับแฟนๆรายการที่อยากจะพูดคุยอยากจะแลกเปลี่ยนแล้วก็สนุกไปกับคอนเทนต์ Exclusive ก่อนใครสามารถสแกน QR Code ได้เลยนะครับนี่นะสแกน QR Code นะครับบนหน้าจอนะเข้าร่วมบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มกันได้นะครับร่วมพูดคุยกับทีมงานกับพวกเราได้เลยนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่อยู่เบื้องหลังรายการของเรานะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับด้านหน้าครับนะเขาบอกว่านะเป็นครีมกันแดด SN24 ครับโอ้นี่นะครับครีมกันแดดกันเหงื่อกันเหนอะครับนะซื้อได้เลยนะครับพรีเซนเตอร์นี่เจ้าของเดียวกันเลยนะ กับพิธีกรรายการถกไม่เถียงนะครับคุณทินโชคกมลกิจนะครับนะก็สามารถที่จะหาซื้อได้เลยนะครับกับครีมกันแดด SN24 นี่นะครับก็เป็นนะตอนนี้พี่ทินฝากว่าไงนะเอาแบบกวนๆนะอาจารย์บอกว่าหาเงินค่านมให้ลูก นะอุดหนุนพี่ทินเขาหน่อยละกันนะฮะ SN24 นะครับนะครีมกันแดดอะไรนะกดไปใน Shopee ได้เลยนะครับไปใน Shopee แล้วก็พิมพ์ได้เลย SN24 นะครับนี่นะครีมกันแดดดีๆกับครีมกันแดดมือโปรกันเหงื่อกันเหนอะนะครับก่อนจะลากันไปอย่างที่ทราบกันดีครับว่าวุ้นเส้นติดตามรายการถกไม่เถียงอาจารย์ทรงฤทธิ์ฝากบอกอะไรเขาหน่อยไหมก็ขอให้ปลอดภัย ร้อยปลอดภัยเขาฟังไทยฟังภาษาไทยได้ไหมหรือต้องได้ฮะร้องเพลงไทยได้ร้องเพลงไทยได้อายุยั่งยืนเป็นกี่ปีเหมือนพี่ชายประมาณนั้นนะโอ้โหอาจารย์อีกปีเดียวนะก็ชะตาของคนนะฮะมันไหนๆก็มีอายุขนาดนี้แล้วก็ต้องทำอะไรที่มันดีงามให้ประชาชนบ้างนะฮะอย่ากอบโกยเข้าวงตระกูลคุณเซนไม่เคยให้ประเทศให้ประชาชนนะครับมีแต่เอาจากประชาชนครับเสดงแล้วครับง่ายๆครับมันควรจะยุติได้แล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดมีการปะทะอะไรต่างๆเนี่ยนะจะสูญเสียมากกว่านี้บารมีท่านเนี่ยจะหมดไปมากกว่านี้ดังนั้นแค่นี้พอละเราจะได้อยู่อย่างมีสันติภาพประชาชนได้กลับบ้านทันทีทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทำมาหากินแล้วมันก็จะเปิดด่านได้อยู่ดีที่ท่านต้องการแต่ถ้ายังดื้อที่จะมีการลุกลานมีการยั่วยุหรือมีการเข้ามาคล้ายๆว่าไม่ยอมรับในเรื่องของเขตแดนกันเนี่ยสุดท้ายมันก็ทะเลาะกันเพื่อนบ้านนี่อยู่ด้วยกันอีกนานอยู่ด้วยกันเถอะนะครับแล้วก็เลิกเรื่องที่ท่านกำลังคิดอยู่นี้ครับอีกเรื่องให้เสดงฝากไปถึงทหารหน่อยแนวหน้าและครอบครัวเขาด้วยคือตอนนี้ผมเข้าใจว่าทางทหารเองเนี่ยมีความเครียดนะอยู่มานานแล้วผมรู้ดีเพราะว่าเป็นทหารเนี่ยถ้าอยู่ในสถานการณ์การรบนานๆเนี่ยจะเครียดมันก็มีทหารคนหนึ่งที่เขามีปัญหาเรื่องไปยิงอะไรเนี่ยนั่นแหละนั่นเกิดจากความเครียดทั้งนั้นเลยดังนั้นสิ่งที่ทหารจะต้องทำก็คือต้องเข้าใจว่าท่านเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับแล้วก็เพื่อครอบครัวด้วยข้างหลังดังนั้นเนี่ยจะต้องบริหารความคิดของตัวเองพอสมควรเพื่อให้ลดความเครียดลงแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เป็นญาติของทหารเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจเขาคือบางคนเนี่ยเป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานแล้วก็ส่งคำพูดลงไปทำให้เขารู้สึกอยากคิดถึงบ้านมากๆอันนั้นจะสร้างความเครียดให้กำลังใจเขาในการทำหน้าที่ส่วนประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนก็อย่าประมาทตอนนี้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าทุกคนยังคุมเชิงกันอยู่ดังนั้นเนี่ยติดตามข่าวสารแล้วก็คนที่เป็นตัวแทนของท่านอยู่ในหมู่บ้านนั้นมีอยู่ตามเถอะแล้วจัดการให้ดีไม่ต้องตกใจเราเหนือกว่าอยู่แล้วหรือแต่จังหวะจากคนให้ดีกันแล้วกันเราก็จะปลอดภัยสบายใจเลยนะครับดีแบบนี้มาทีปิดท้ายที่ผลโพลนะครับทาง YouTube Telo Digital นะครับที่ถามคุณผู้ชมไปว่าการที่บิ๊กป้อมเคยพูดว่าบ้านหนองจานเป็นของกัมพูชาทำไทยเสียเปรียบหรือไม่นะครับเนี่ยที่สุดแล้วผลออกมาเป็นแบบนี้ครับบอกว่ากอไก่เสียเปรียบสูงสุดเลย 54%ขอไข่ไม่เสียเปรียบ 37%แล้วก็ส่วนน้อยบอกไม่แน่ใจ
แต่อย่างที่สนงบอกไปแล้วใช่ไหมว่า ตอนนี้ ว่า มีปัญหาแล้ว มีปัญหาอะไร ครับ นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามาพูดคุยกันนะครับผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณทางเสโหน่งแล้วก็อาจารย์ทรงฤทธิ์มากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยินดีครับ วันนี้คือรายการถกไม่เถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ